ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้มาไลฟ์อยู่ที่ใหม่นะฮะพอดีย้ายห้องมาตอนนี้ก็ยังจัดของไม่เสร็จเลยนะครับแล้วก็เพิ่งจะลงเวรมาเมื่อวานนี้เองนะฮะเมื่อวานก็เวรนี่เดี๋ยวนี้ยุ่งมากนะครับแล้วก็เท่าที่อยู่มาเนี่ยยุ่งที่สุดในชีวิตเลยแต่ยังโชคดีที่เราไปเช้าเนาะเราก็ทำทุกอย่างเสร็จอย่างรวดเร็วนะครับปกติเนี่ยหมอทุกคนเขาก็จะดูคนไข้สักประมาณ10คนหรืออย่างมากก็15คนอย่างเงี้ยนะฮะ ตามแผนกต่างๆนะครับอาจจะมีข้อยกเว้นคือถ้าเราไม่ใช่เป็นคนที่ดูแลคนไข้หลักก็อาจจะมีการดูน้อยกว่านั้นนะครับอาจจะอยู่อาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับเช่นแบบถ้าเป็นหน่วยที่ปรึกษาเนี่ยเขาอาจจะมีคนที่เขาต้องดูเป็น20-30คนก็ได้นะครับแต่ของผมนี่คือเมื่อวานเนี่ยมีคนไข้ทั้งหมด27คนคือเยอะมากเลยนะครับแล้วก็รุ่นน้องไม่อยู่ด้วยเราก็เลยต้องทำเองหมดทุกอย่างนะมันก็เลยยาวเลยนะครับแต่ก็สามารถที่จะจัดการได้นะเราก็ทำทุกอย่างเสร็จอย่างรวดเร็วแล้วก็รีบกลับบ้านนะคือของผมเนี่ยจะมีความคิดอย่างหนึ่งซึ่งแตกต่างจากอาจารย์แพทย์สมัยก่อนเนาะถ้าเป็นอาจารย์แพทย์สมัยก่อนเขาบอกว่าต้องอยู่นานๆนะยิ่งนานยิ่งดีถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยกลับก่อนอาจารย์มันไม่ได้นะครับมันเสียมารยาทนะหรือว่าถ้าเราเป็นคนที่มีความคิดในการดูแลคนไข้ที่ดีนะฮะมีความตั้งใจก็จำเป็นจะต้องอยู่กับคนไข้ให้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะอยู่จนถึงเย็นไปเลยหรือบางคนก็ไม่กลับบ้านกลับช่องนะซึ่งผมมองว่าการทำอย่างนั้นมันไม่เห็นจะช่วยอะไรเลยนะครับคนไข้ก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่อย่างใดนะครับการที่เราอยู่ตรงนั้นมันก็เสียเวลาเราเปล่าๆนะสำหรับผมก็อยู่เท่าที่จำเป็นนะครับแล้วก็ทำงานให้เสร็จเร็วที่สุดเราจะได้พักเสร็จปุ๊บเราก็จะได้มีเวลาในการไปนั่งคิดอย่างอื่นต่อนะฮะก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ เคยฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าครบ4เข็ม4เข็มนี่ยังไม่ถือว่าครบครับนะปกติวัคซีนพิษสุนัขบ้าถ้าเราเคยโดนสุนัขกัดมาเนี่ยเราต้องฉีด5เข็มนะ4เข็มยังไม่ครบนะครับแปลว่าเราต้องไปฉีดอีกนะฮะส่วนจะฉีดยังไงเราต้องไปถามคุณหมอที่เขาบันทึกไว้นั่นแหละว่าเขาฉีดให้เรายังไงบ้างนะครับย้ายที่บ้านใหม่ใช่ไหมครับไม่ใช่ครับนี่ยังไม่ได้ย้ายไปบ้านนะย้ายมาอีกห้องหนึ่งนะฮะก็หลายๆอย่างที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ต้นไม้ต้นไม้ก็หลังบ้านนี่แหละครับหลังที่พักเดิมนะแต่ว่ามันเปลี่ยนมุมเท่านั้นเองนะแล้วก็จะเป็นมุมที่เห็นต้นไม้อย่างใกล้ชิดมากกว่านะครับจากมุมเดิมเนี่ยก็จะเห็นท้องฟ้าเสียมากกว่าแล้วก็เห็นวิวระยะไกลๆเสียมากกว่าแต่ตรงนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากที่มันเข้ามาพร้อมๆกันหมดนะครับบางอย่างก็อ้าวไม่ทันคิดนะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งที่อยู่การงานอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็มันก็เลยทำให้เราต้องนั่งค่อยๆแก้ไขปรับตัวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะให้มันลงตัวที่สุดนะครับแต่ว่าผมก็มองไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแหละถ้ามันเกิดขึ้นมาก็ดีหมดนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ชินกับมันเท่านั้นเองนะครับแล้วแน่นอนทุกคนก็ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนแปลงกลัวการเปลี่ยนแปลงผมก็คนหนึ่งนะไม่ค่อยชอบเวลาที่เราทำงานหรือว่าเราย้ายมาอยู่ที่ในที่หนึ่งเนี่ยก็อยากจะอยู่ที่เดิมไปเรื่อยๆนะครับก็ขี้เกียจย้ายเพราะว่ามัน ขนของก็ลำบากแล้วครับขนของมันก็เยอะแล้วนะอันนี้ก็โรซี่มาวิ่งอยู่ข้างหลังนะจะมาทำอะไรโรซี่นี่เขามาซ่อนอยู่ตรงอะไรลูกอันนี้บางทีเขาเห็นหมาข้างนอกก็จะเห่าเนาะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะทำให้เราโตขึ้นผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะผมก็สูงเท่าเดิมนะครับตัวก็เท่าเดิมน้ำหนักก็เท่าเดิมไม่เห็นมันจะโตขึ้นยังไงเลยนะอันนี้อาจจะโดนหลอกนะคือมันก็เคยมีคนบอกผมเหมือนกันว่าการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งจะทำให้เราโตขึ้นแต่ก็ผมก็ทุกครั้งที่ผมเปลี่ยนมามันอาจจะมันอาจจะโตขึ้นเล็กน้อยก็คือตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงแต่นี่ผมอาจจะเพิ่งเปลี่ยนขึ้นมาก็ได้เนาะมันก็เลยตัวยังไม่ค่อยใหญ่ขึ้นเนาะอาจจะต้องรออีกแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้ก็เหนื่อยเพราะว่ามันย้ายของพร้อมกับอยู่เวรนะครับเวรมันก็เยอะแยะไปหมดนะก็ย้ายของเดี๋ยวต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อะไรเยอะแยะไปหมดนะก็ต้องบ่ายๆนี้คงต้องมานั่งไล่ดูซิว่าเราจะจัดการอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัย menopause มันจะแก่ไม่ได้โตก็แน่นอนนะครับ
ทุกการเปลี่ยนแปลงมันต้องมีอะไรสักอย่างเสมอเพียงแค่เราอาจจะไม่คุ้นชินกับมันเรากลัวมันเท่านั้นเองนะครับเรากลัวการเปลี่ยนแปลงเราอยากจะได้ทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมนะแต่ถ้าทุกอย่างเหมือนเดิมไปเรื่อยๆในชีวิตมันก็จะไม่มีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้เจออะไรใหม่ๆได้พัฒนาหรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับสำหรับผมก็ลองคิดดูว่ามันก็ดีเหมือนกันนะเปลี่ยนเปลี่ยนที่อยู่อย่างน้อยเราก็ได้ดูซิว่ามีของเก่าเก็บอะไรที่เราแบบอยากจะทิ้งแล้วเราไม่ได้ทิ้งบ้างหรือเปล่าอะไรที่เราไม่ได้ใช้มันเราวางไว้นานๆอย่างเงี้ยเราได้เอามันไปทิ้งเสียบ้างนะครับเราก็ได้เลือกดูซิว่าอะไรที่มันจำเป็นต่อชีวิตของเรานะดังนั้นผมมองว่ามันก็ดีเหมือนกันนะโรซี่ก็อยู่ตรงเนี้ยมันก็ยังไม่ได้ไปบ้านใหม่อะไรนี่ก็อยู่ที่เดิมนะแต่ว่ามาเปลี่ยนห้องกันนั่นเองนะครับขอบคุณคุณแอนนี่แจ็คนะครับที่สนับสนุนมานะฮะ คือทุกอย่างอะผมเคยบอกไว้ว่าเวลาที่เรามองของอย่างหนึ่งนะมันก็มีข้อดีข้อเสียแง่ๆอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเราไปมองแต่ข้อเสียอย่างเดียวมันก็ไม่มีทางที่เราจะได้มีจิตใจที่มีสุขภาพดีเนาะผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราก็มองในด้านที่มันดีสิถ้ามองในด้านที่ไม่ดีมันก็เกิดอะไรแต่ไม่ดีนะครับเอออันนี้ผมก็มองว่ามันก็ดีมันก็อยู่ใกล้ต้นไม้ข้างหลังตรงนี้เนี่ยพวกนี้เราก็ชอบนะครับมันก็สบายดี Rosie มันก็อยู่ของมันอย่างเงี้ยแหละตอนนี้มันเห็นหมาหลายตัวมันก็ได้เห่าแหลกเลยใช่ไหมนี่ทีเนี้ยไม่พูดเลยปกติเห็นมันพูดจังเลยไอ้เนี่ยปกติมันบ่นนะมันบ่นมันพูดมันจะทำอะไรสักอย่างนะแต่อันเนี้ยมันไม่บ่นมันไม่พูดอะไรเลยนะครับแปลกดีเรื่องพิษสุนัขบ้าเนี่ยก็ถ้ากระตุ้นเราก็ต้องไปฉีดใหม่อยู่ดีนั่นแหละถ้าถ้าเราไปโดนอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยถ้าแบบหมาเสียชีวิตด้วยนี่ต้องไปฉีดอีกแน่นอนฉีดซ้ำแง่ๆอยู่แล้วนะไม่ได้แปลกอะไรนะครับคือภายใน2ปีก็ยังสามารถฉีดกระตุ้นอีก2เข็มได้อยู่ดีนะครับแต่บอกไว้เลยนะครับ4เข็มตอนแรกอะไม่ครบนะมันต้อง5เข็มโรซี่ก็อย่างงี้แหละคือผมส่วนตัวนะชอบอยู่ใกล้ๆอะไรที่มันธรรมชาติหน่อยไม่ท้องฟ้าก็ต้นไม้แบบอย่างเงี้ยนะครับมันเขียวๆดีนะครับมันสบายดี ห้องนี้ก็ตรงนี้ก็มีหน้าต่างมันเป็นหน้าต่างใหญ่ๆข้างนอกก็เป็นถนนเลยนะครับอยู่ใกล้ถนนนะวัคซีนปอดต้องกระตุ้นหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะกระตุ้นตัวไหนแล้วเราฉีดอะไรไปดังนั้นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าวัคซีนปอดที่ว่าเนี่ยคุณฉีดตัวไหนไปนะครับถ้าเรารู้เราก็จะสามารถบอกได้ว่าต้องกระตุ้นหรือเปล่านะถ้าผมพูดไปก็คุณก็ต้องลองไปหาเอาเองนะคือข้อแรกถ้าคุณฉีด Pneumovax เนี่ย Pneumovax ก่อนอายุ65เนี่ยต้องกระตุ้นทุก5ปีแต่ถ้าเลย65ไปแล้วไม่ต้องกระตุ้นแล้วแต่ถ้าเป็น Prevnar เนี่ย Prevnar ไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็น Prevnar ตัวไหนไม่ต้องกระตุ้นด้วยตัวเดิมแต่ถ้าเป็นตัวที่มันครอบคลุมได้เยอะกว่าเช่นเรามี Prevnar 20ตอนเนี้ยก็ฉีด Prevnar 20ครั้งเดียวจบแต่ถ้าเกิดคุณเคยฉีด Prevnar 7 Prevnar 13มาก่อนเนี่ยอาจจะต้องฉีด Prevnar 20ถ้าเราได้มานะครับแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเมืองไทยมี Prevnar 20หรือยังถ้ามีก็แนะนำว่าไปฉีดซะนะครับนั่นแหละหลักการ ผมเล่นเปียโนเก่งไหมเก่งในความคิดของผมครับแต่ว่ามันจะไม่เก่งในความคิดของคนที่เล่นเปียโนเป็นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมไปเล่นให้นักเปียโนเขาฟังเนี่ยเขาจะบอกว่าทำไมผมเล่นผิดตรงนั้นเสียงตรงนี้มันดังไปไอ้คอร์ดนี่มันมั่วนี่หว่าทำไมนิ้วมันไม่ถูกต้องทำไมตรงนี้มันเสียงอย่างนั้นอย่างงี้นะครับเราเล่นไม่ตรงโน้ตเล่นผิดโน้ตผมก็จะรำคาญคนพวกนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าคือเรื่องอะไรเราจะเล่นเพื่อว่าความบันเทิงของเราไม่ได้เล่นเพื่อความบันเทิงของเขา นะครับเราไม่ได้เล่นเพื่อไปแข่งเราไม่ได้เล่นเพื่อให้คนอื่นมาตัดสินเรานะครับดังนั้นสำหรับมุมมองผมเนี่ยผมถือว่าผมเล่นเก่งในมุมมองของตัวเองและผมไม่ต้องเล่นเก่งให้คนอื่นเขาชมนะฮะดังนั้นถ้าผมเล่นเนี่ยผมก็จะเล่นตามสบายดังนั้นสมัยก่อนครูเขาอาจจะปวดหัวกับเรามากนะบอกว่าไอ้นี่มันทำไมเล่นไม่ตรงจังหวะตรงนี้ก็เร็วไปตรงนี้ก็ช้าไปตรงนี้ก็กดไม่ถูกอะไรเงี้ยเล่นแค่นี้ก็ไม่อยากเล่นแล้วอะไรเงี้ยนะครับคือเราก็ต้องบอกว่าเราเล่นเปียโนเพื่อความสุขของตัวเอง เพื่อความสบายใจเราไม่ได้เล่นเพื่อความสุขของคนอื่นนะก็อาจจะมีความแตกต่างจากคนอื่นไปบ้างดังนั้นเวลาที่เราจะเล่นของดนตรีพวกนี้บางทีเราต้องลองคิดก่อนดูว่าเฮ้ยเราเล่นไปทำไมนะ
ถ้าเราเล่นไปแข่งอย่างเงี้ยมันต้องถูกทุกอย่างต้องซ้อมบ่อยแล้วแต่ถ้าเราไม่ได้เล่นไปแข่งเราเล่นเพื่อความสุขของตัวเองอย่างงี้จะทำไงก็ได้นะครับผมอยู่รัฐไหน Massachusetts ครับก็คือมีคนถามมาหลายทีแล้วเนาะว่าจะเจอผมได้ยังไงคือเจอไม่ได้ครับบอกตรงๆเลยนะผมไม่ได้รับรักษาคนไข้ทั่วไปจะรับดูแลเฉพาะคนไข้ที่ต้องปลูกถ่ายปอดเท่านั้นนะครับถ้าเป็นคนไข้ทั่วไปก็ไม่มีสิทธิ์ได้เจอเหมือนกันนะครับ แล้วจะถามผมได้ทางไหนก็คือทางนี้แหละยูทูบนี่แหละตรงๆเลยถ้าใครส่งข้อความมาส่วนตัวเนี่ยมันแล้วแต่ผมว่าผมจะตอบหรือไม่ตอบนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ตอบนะส่วนใหญ่มีส่งมาถามส่วนตัวอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ตอบนะครับเพราะว่าถือว่าผมให้ช่องทางเรียบร้อยแล้วทางยูทูบนะครับซึ่งมันฟรีใช่ไหมถ้ามันฟรีเนี่ยผมจะไม่รับการอะไรส่วนตัวเท่าไหร่นะครับงั้นเราก็จะตอบตามพวกนี้แหละไวโอลินเล่นเป็นหรือเปล่า เคยเล่นเป็นนะครับแต่ผมไม่ได้เล่นมา30ปีแล้วอะน่าจะประมาณนั้น20-30ปีแล้วนานมากนะครับจนกระทั่งกลับไปดูใหม่ไอ้ไวโอลินสายมันขาดไปแล้วแล้วก็ไม่มีเวลาไปเปลี่ยนก็เลยไม่เล่นเลยขี้เกียจนะครับอาหารค้างคืนทำให้เกิดมะเร็งจริงหรือเปล่าไม่น่าจะจริงเนาะคือถ้ามันไม่เสียมันไม่เกิดหรอกครับมะเร็งเนี่ยมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อเรามี3ปัจจัยประกอบกันอันเนี้ยหลายคนถามมานะ คือข้อแรกเราต้องมีกรรมพันธุ์ที่มันมีปัญหาอะไรสักอย่างอยู่อันนี้เราอาจจะรู้หรืออาจจะไม่รู้ก็ได้แล้วมันไม่ได้แปลว่าพ่อแม่เราหรือปู่ย่าตายายเราต้องเป็นมะเร็งนะเราเป็นของเราเองก็ได้คือกรรมพันธุ์มันผิดปกติที่ตัวเราเองก็ได้นะครับแล้วเราก็ไม่ค่อยมีทางรู้เสียด้วยนะเพราะว่ามันไม่มีทางที่เราจะตรวจยีนทุกอย่างในโลกนี้ได้นะครับอันนี้คืออันแรกละเราไม่มีทางรู้นะอันที่2คือการใช้ชีวิตของเรานะครับว่าเราใช้ชีวิตที่มีความเสี่ยงอะไรไหมนะฮะแล้วก็อันที่3ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ ปัจจัยนี้ประกอบกันทำให้เราเกิดเป็นมะเร็งขึ้นมาแต่แน่นอนว่ามะเร็งแต่ละชนิดเนี่ยมันก็มีปัจจัยบางอย่างที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นมะเร็งปอดเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับอะไรที่เราหายใจเข้าไปเช่นบุหรี่เป็นต้นนะครับมันอาจจะไม่สัมพันธ์กับการกินเอสโตรเจนอย่างเงี้ยนะฮะเอสโตรเจนแน่นอนมันก็มีเรื่องเกี่ยวข้องกับมะเร็งเต้านมหรือเยื่อบุมดลูกที่มันมีปัญหาแต่ว่ามันไม่ทำให้เป็นมะเร็งปอดดังนั้นปัจจัยในการก่อมะเร็งแต่ละชนิดมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันไปบ้างนะครับ แต่แน่นอนถ้าเรื่องมะเร็งปอดมันก็มีเรื่องของ PM 2.5ที่เราหายใจเข้าไปใช่ไหมของพวกเนี้ยส่วนอาหารเนี่ยมันไม่ค่อยได้เกี่ยวอะไรนะอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมะเร็งปอดเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้ามันจะทำให้เกิดมะเร็งเนี่ยมักจะเป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับอาหารที่เราทิ้งค้างไว้นานยกเว้นถ้าอาหารเหล่านั้นมันมีสารพิษที่มันเกิดขึ้นมานะครับ เช่นข้าว10ปีถ้าเราไปตรวจในข้าวแล้วมันเจอ aflatoxin อย่างเงี้ยแน่นอนว่าคุณกินเข้าไปไม่ว่าคุณจะกินสุกเดี๋ยวนี้เลยหรือคุณจะทิ้งค้างคืนคุณจะกินตอนไหนก็แล้วแต่ถ้ามันมีสาร aflatoxin อยู่ข้างในคุณก็เกิดมะเร็งตับได้ใช่ไหมแต่ไม่ได้แปลว่าคุณกินเข้าไปแล้วคุณจะเกิดมะเร็งตับเสมอนะอาเพราะหลายคนจะบอกว่าเวลาเราได้ยินอะไรสักอย่างอะเช่นข้าวมี aflatoxin คุณเกิดมะเร็งตับแน่นอนไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เพราะว่าคุณลืมไปแล้วว่ามันยังมีอีก2ปัจจัยคือพันธุกรรมกรรมพันธุ์แล้วก็การใช้ชีวิตถูกไหมคือถ้าเกิดคุณไม่มีความเสี่ยงอะไรอย่างอื่นเลยแล้วคุณกินแต่ไอ้ข้าวที่มันมี aflatoxin เข้าไปวันเนี้ยคุณไม่เกิดมะเร็งหรอกครับนะแต่ถ้าเกิดคุณมีความเสี่ยงคุณกินเข้าไปคุณก็อาจจะเกิดก็ได้หรือถ้าเกิดคุณกินเข้าไปนานๆแน่นอนว่ามันก็เกิดก็ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนมากินข้าวที่มี aflatoxin เข้าไปวันนี้ แล้วบอกว่ามันปลอดภัยอร่อยดีผ่านไปอีก10ปีไม่เห็นเกิดมะเร็งเลยเราก็บอกว่านี่ไงพิสูจน์แล้วว่ามันไม่เกิดมะเร็งแปลว่าถูกไหมไม่ถูกตอบอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้วิจัยปัจจัยอย่างอื่นเลยเรื่องของกรรมพันธุ์ของเขาอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ที่ดีถูกไหมครับแล้วก็การใช้ชีวิตของเขาอย่างอื่นไม่ได้มีความเสี่ยงมันก็เหมือนกับคนที่เวลาบอกว่าเนี่ย เห็นลุงคนหนึ่งสูบบุหรี่มาจนอายุ90ปีไม่เห็นแกเป็นอะไรเลยร่างกายแข็งแรงปอดก็ปกติดีหายใจก็ไม่เหนื่อยนะครับมะเร็งก็ไม่เป็นทำไมแกเป็นอย่างนั้นก็ต้องบอกว่าอ้าวแกมีกรรมพันธุ์พันธุกรรมที่มันดีสามารถต่อต้านได้แต่ถ้าเกิดให้คนทั่วไปไปทำอย่างนั้นบ้างก็จะเกิดขึ้นคือโรคถุงลมโป่งพองโรคปอดถูกไหมอย่างเงี้ยมันจะใช้ตัวอย่างหนึ่งเพื่อมาบอกว่าเราจะทำอย่างนั้นได้บ้างมันไม่ได้นะครับอืม ส่งอีเมลมาหาผมได้ไหมส่งได้ครับแต่ผมจะตอบหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยตอบนะครับคือบางทีอะส่งมาถาม
ความเห็นความช่วยเหลือของเคสอะไรเงี้ยคือผมจะไม่ค่อยอยากตอบเพราะว่ามันคุณต้องเข้าใจอย่างงี้ก่อนผมมาตอบทางยูทูบเยอะแล้วนะอะไรที่มาส่วนตัวเนี่ยผมจะเลือกบางคนผมก็ไม่ตอบนะครับงั้นจริงๆถ้าจะให้ผมตอบเนี่ยก็ถามทางยูทูบจะดีที่สุดนะถ้าส่งมาส่วนตัวเนี่ยจะตอบหรือไม่ตอบมันเรื่องของผมเลยนะเพราะมันคือชีวิตส่วนตัวไม่ใช่ชีวิตส่วนรวมนะครับ และที่สำคัญคือปกติคุณไปหาหมอเนี่ยมันต้องมีทำนัดถูกไหมต้องมีทำนัดมีค่าใช้จ่ายมีทุกอย่างแต่ผมอะไม่ได้ทำแบบนั้นสักอย่างเลยดังนั้นถ้าผมไม่มีนัดไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือผมทำให้ฟรีๆด้วยเวลาของผมเองผมก็จะเลือกแล้วว่าผมสมควรที่จะทำให้ใครนะครับแล้วคำว่าสมควรของผมเนี่ยมันแล้วแต่ผมไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรแน่นอนถ้าวันนั้นผมสบายใจจะตอบผมก็ตอบอย่างงี้เลยตรงๆเลยนะครับ ผมย้ายเพราะที่พักอะไร อันนี้แปลว่าอะไร ย้ายเพราะที่พักอะไรฮะไม่ค่อยเข้าใจประโยคคำนี้ ก็ก็ย้ายนะครับย้ายตามปกติคือสัญญาที่เก่ามันหมดเราก็ย้ายมาห้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะครับส่วนจะย้ายต่อหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับบ้านใหม่ก็ที่นี่มันก็มีขอบหน้าต่างโรซี่มันก็ปีนขึ้นไปได้อยู่ดีนะครับอืม อันนี้ผมก็จะไม่ค่อยตอบอะไรเท่าไรเนาะอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมเจอมาตลอดรวมทั้งหลายๆครั้งนะก็คือการส่งผลอะไรสักอย่างมาให้อ่านนะครับเช่นผล CT Scan นะครับผลตรวจเลือดผลไขมันพวกเนี้ยคืออันเนี้ยผมจะบอกเลยนะว่าถ้าอะไรที่ผมตอบไปแล้วเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบตอบอีกรอบหนึ่งเช่นผลไขมันเป็นต้นนะครับหลายคนจะส่งมา HDL LDL ของเราเท่านี้หมอเขาให้กินยาจำเป็นต้องกินไหมครับอะไรอย่างเงี้ย อย่างงี้ถ้าถามว่ามันจำเป็นต้องกินยาไหมมันควรจะต้องถามคุณหมอที่เขาตรวจคนแรกเลยนะครับว่าเขาให้ยาเราเพราะอะไรนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะกินยาตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็บอกหมอเขาไปตรงๆว่าเฮ้ยเราไม่อยากกินยานะครับหมอเขาจะว่ายังไงนะไม่กินยาแล้วมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมเคยสอนไปแล้วว่ากรณีไหนบ้างที่มันต้องกินยาแล้วมันดูความเสี่ยงอะไรนะครับ เป็นคลิปที่แบบเขียนทุกอย่างอย่างละเอียดอะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีเรื่องผลไขมันเนี่ยกลับไปฟังเรื่องวิธีที่ผมสอนนะสอนอ่านผลไขมันคลิปนั้นผมบอกไว้ทุกอย่างแล้วว่าเราดูอะไรบ้างในการพิจารณาแต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนเวลาจะต้องกินยาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนต้องกินบางคนไม่ต้องกินบางคนไม่ต้องกินถ้าอยากจะไม่กินก็แล้วแต่ว่ามันอาจจะเกิดความเสี่ยงความอันตรายได้ดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่คนมันไม่เหมือนกันหมดนะอืม นี่แหละดังนั้นเราต้องไปลองดูนะครับยายเป็นมะเร็งปอดตอนแข็งแรงอายุ70แล้วถ้าอายุ70เนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ทำอะไรแล้วเพราะว่าการไปยุ่งกับมันเนี่ยบางทีเราได้ผลข้างเคียงมากกว่าผลประโยชน์นะครับอืมผมอยู่ที่ไหนอยู่ที่ห้องครับ เสียงคล้ายจิ้งหรีดในหูรักษาอย่างไร ถ้าเสียงคล้ายจิ้งหรีดในหูเนี่ยแล้วตรวจไม่เจอสาเหตุอะไรนะหมายความว่าคุณต้องไปตรวจก่อนนะถ้าไม่เจอสาเหตุอะไรแล้วมันเป็นเกินหลายๆเดือนแล้วอันนั้นบอกเลยครับมันไม่มีทางหายแล้วกินยาอะไรก็ไม่หายสมุนไพรอะไรก็ไม่หายนะครับแล้วหลายคนจะพยายามไปลองสมุนไพรลองของที่เขาว่าดีลองทุกอย่างแล้วสุดท้ายก็คือเป็นทั้งเสียงจิ้งหรีดในหูมันไม่หายแล้วก็เสียตังค์ฟรีๆไปเยอะแยะไปหมดนะครับโดยที่ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณเป็นหลายๆเดือนแล้วคุณหาสาเหตุแล้วนะไม่เจอนะคุณต้องอยู่กับมันให้ได้วิธีที่จะให้มันมีอาการน้อยที่สุดก็คือการไปหา white noise มาใช้นะครับ white noise คืออะไรลองหาในยูทูบดูก็ได้มันเป็นเสียงแบ็กกราวนด์ที่ทำให้ความสนใจของเราต่อเสียงจิ้งหรีดในหูมันลดลงนะครับเช่นถ้าใครเคยใช้ทีวีสมัยก่อนเวลาหาคลื่นไม่เจอเสียงประมาณนั้นหรือเสียงคลื่นซัดทะเลอย่างเงี้ยซัดตรงชายหาดหรือบางทีเป็นเสียงลมพัดต้นไม้ให้มันมีเสียงใบไม้อย่างเงี้ยพวกเสียงอย่างเงี้ยมันจะสามารถจะลดอาการเราได้นะครับคนที่มีเสียงแบบจิ้งหรีดในหูเนี่ยมันจะเป็นเยอะตอนช่วงที่มันเงียบดังนั้นถ้าเราไม่ค่อยเงียบเนี่ยมันอาจจะช่วยได้นะครับแล้วผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับเรื่องเสียงในหูลองไปฟังดูรายละเอียดแล้วกันครับสัญญาเช่ากี่ปีตอนนี้3 เดือนครับแล้วค่อยว่ากันมียาตัวไหนกินเป็นอาหารเสริมได้ไหมครับไม่มีครับปกติยาเราไม่ใช้เป็นอาหารเสริมนะครับ แล้วเรื่องอาหารเสริมเนี่ยผมต้องบอกคุณไว้นิดหนึ่งนะคือเป้าหมายของอาหารเสริมมันหมายความว่าคุณกินอาหารปกติได้ไม่เพียงพอคุณยังต้องไปเสริมอะไรบางอย่างในสิ่งที่กินได้ไม่เพียงพอมันแปลว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณขาดอะไรนะครับถ้าเกิดคุณไปเติมในสิ่งที่คุณเต็มไปแล้วนอกเหนือจากคุณไม่ได้อะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณยังเสียตังค์แล้วเผลอๆบางครั้งมันอาจจะเป็นอันตรายขึ้นมาก็ได้นะครับอา
เราต้องรู้ด้วยนะครับว่าเรากินอะไรเข้าไปบ้างนะครับอย่างบางคนกินไขมันตัวดีอย่างเงี้ยแล้วถ้าไขมันเรามันเยอะอยู่แล้วมันพออยู่แล้วคุณกินเติมเข้าไปไอ้ไขมันตัวดีมันก็กลายเป็นไขมันตัวไม่ดีได้นะต้องระวังตรงนี้นะครับคลิปวิเคราะห์การตายเพราะอดอาหารเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างอ๋อคลิปบุ้งเหรอ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารพันลึกอะไรนะเวลาคนเราอดอาหารนานเนี่ยแล้วเสียชีวิตถ้าให้วิเคราะห์น้องเขาอะน้องเขาจะเป็นคนที่มีน้ำหนักเยอะอยู่แล้วเรื่องการเสียชีวิตจากการขาดพลังงานมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะพวกนี้ส่วนใหญ่จะยังมีพลังงานเหลืออยู่ในร่างกายแต่เสียชีวิตเนี่ยมันจะเป็นจากเกลือแร่สักตัวหนึ่งมากกว่าซึ่งทำให้มีปัญหาทางด้านของหัวใจได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราอดอาหารมานานๆแล้วเราไปกินอาหารเข้าไปเลยเนี่ยมันจะมีภาวะหนึ่งเรียกว่า refeeding syndrome พวกเนี้ย แล้วมันจะทำให้มีปัญหาเกลือแร่ต่ำโดยเฉพาะฟอสฟอรัสนะฟอสฟอรัสมันเป็นส่วนประกอบของพลังงานในร่างกายซึ่งสารตัวนั้นชื่อว่า ATP Adenosine Triphosphate ถ้าคุณไม่มีสารตัวนี้ร่างกายคุณก็ไม่มีพลังงานไม่มีพลังงานคุณก็ตายนะดังนั้นฟอสฟอรัสเป็นตัวหนึ่งซึ่งเรามีความจำเป็นจะต้องดูนะครับแต่เล่าให้ฟังเล่นๆแค่นี้แหละเดี๋ยวที่เหลืออาจจะไปทำคลิปก็ได้นะครับ ตอนนี้ไม่รู้มันตลาดวายไปหรือยังนะเพราะปกติคนไทยเนี่ยก็จะฮิตเรื่องบางเรื่องแค่ชั่วคราวนะครับเช่นมีข่าวดังก็ดังอยู่แค่2-3วันแล้วถ้าไม่มีใครพูดต่อมันก็เงียบหายไปเลยนะถ้ามาพูดหลังจากนั้นก็ไม่มีใครสนใจแหละนะครับแต่ผมไม่สามารถทำคลิปแบบวันต่อวันอย่างนั้นได้นะเพราะว่าเราก็อยู่เวรแล้วเราก็ย้ายบ้านเราก็ไม่มีเวลาว่างที่จะมานั่งตอบมันตลอดเวลานะฮะตอนนี้อยู่คอนโดที่เดิมครับไม่ได้เปลี่ยน ติดถนนเห็นรถวิ่งผ่านอยู่ชั้นไหนชั้นที่ถนนวิ่งผ่านนั่นแหละครับนะถนนปกติมันจะอยู่ชั้นไหนได้บ้างนะมันคงไม่อยู่ชั้น10เนาะมันน่าจะอยู่ชั้นข้างล่างหน่อยคนอายุ75ลอกตาต้องอันตรายแค่ไหนไม่ได้อันตรายเลยครับลอกตานี่มันผิวๆมากเลยนะไม่ได้มีอะไรที่เรากังวลนะครับขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะครับ มีข่าวว่าบุ้งเสียเพราะคนใส่ท่อช่วยหายใจเข้าหลอดอาหารแทนหลอดลมเพราะเขาเกิดเลิกอดอาหารมาสักพักแล้วข่าวไหนครับผมอ่านข่าวยังไม่เจอเลยมันไม่เห็นมีลงข่าวอย่างนั้นนี่ถูกไหมนี่แสดงว่าพวกเนี้ยคุณต้องระวังมากนะคือข่าวลือข่าวที่แบบบอกว่าเป็นวงในบอกมาไอ้อย่างเงี้ยคือวงในบอกมาคือใครอะถ้าเป็นคนที่เขาใส่ท่อช่วยหายใจเข้าไปตรงนั้นเนี่ยอันนั้นน่ะถึงจะบอกได้แล้วอีกอย่างหนึ่งทำไมคนต้องใส่ท่อช่วยหายใจมันต้องมีเหตุผลก่อนหน้านั้นสิถูกไหมถ้ามันมีเหตุผลก่อนหน้านั้นที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจปุ๊บเหตุผลนั่นแหละครับที่ทำให้เขาเสียชีวิต ไม่ใช่การใส่ท่อช่วยหายใจการใส่ท่อช่วยหายใจเป็นปัจจัยอันหนึ่งที่เสริมเข้ามาเท่านั้นเองที่อาจจะทำให้เขามีปัญหานะฮะดังนั้นก่อนอื่นข่าวที่ว่าคุณหาที่มาให้ผมเสียก่อนผมจะได้ไปอ่านในนั้นว่ามันใช่จริงหรือไม่ใช่นะครับเพราะตราบใดก็แล้วแต่ที่ข่าวนั้นมันไม่มีที่มาที่ไปไม่ได้ออกสู่สาธารณะผมยังไม่เชื่อยกเว้นคนคนนั้นจะเป็นคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจให้เขาและเขาเป็นคนบอกผมเองว่าเขาใส่ไม่เข้าผมเชื่อ แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนคนนั้น คุณไม่ได้ยินจากคนคนนั้น ผมเชื่อไม่ได้นะฮะโรซี่ก็เดินอยู่แถวนี้นะครับ ทนายบอกวันนี้ ถ้าทนายบอกวันนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับการใส่ท่อช่วยใจ เพราะอย่างที่บอกมันต้องมีเหตุผลที่เขาใส่ท่อช่วยใจตั้งแต่แรก และเหตุผลนั้นนั่นแหละที่ทำให้เขาเสียชีวิตได้ ไม่ใช่การใส่ท่อช่วยใจพลาด เพราะใส่พลาดมันก็ถอดออกใส่ใหม่ได้ ไม่ได้ยากอะไรนะครับนี่ คือผมไม่ค่อยสนใจเรื่องว่าทนายพูดอะไรนะเพราะว่าหลายครั้งแล้วที่ทนายหลายๆครั้งอะมันมีหลายคนพยายามกลับขาวเป็นดำกลับดำเป็นขาวกลับไปกลับมาได้แล้วพยายามจะหาอะไรสักอย่างโทษให้ได้นะครับดังนั้นในเรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันไม่ใช่เหตุผลจริงๆนะครับแล้วเขาจะพยายามเบี่ยงประเด็นคุณไม่เคยดูหนังที่มันมีทนายออกมาสู้กันเหรอ ใช่ไหมคุณเห็นเวลาที่เขาซักกันเปล่าคือซักเพื่อให้ตอบแบบใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองโดยไม่ฟังว่าอธิบายว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่คุณตอบผมใช่หรือไม่ใช่แค่นั้นเองอย่างเช่นสมมุติว่าคุณทำอะไรพลาดสักอย่างอย่างเช่นกรณีใส่ท่อช่วยหายใจก็ได้บอกว่าใช่หรือไม่ใส่ท่อช่วยหายใจพลาดมีส่วนทำให้คนไข้เสียชีวิตคุณตอบผมแค่นี้ใช่หรือไม่คุณจะตอบว่าอะไรล่ะมันก็ต้องตอบว่าใช่สถานเดียวมันตอบว่าไม่ได้เพราะมันมีส่วน เพราะมันมีส่วนเขาก็โยงไปแล้ว
เห็นไหมใช่แล้วนี่ถ้าใช่ก็แปลว่าไอ้บุ้งเนี่ยอาจจะเสียชีวิตเพราะคุณใส่ท่อช่วยหายใจผิดพลาดก็ได้นะเออคุณผิดนะถูกไหมเขาจะโยงอย่างเงี้ยแต่เขาจะเบี่ยงประเด็นไปว่าอ้าวแล้วทำไมตอนแรกต้องใส่ท่อช่วยหายใจด้วยอะทำไมล่ะถูกไหมมันเลิกสนใจตรงนั้นไปเลยอะสมมุติว่าหัวใจหยุดเต้นเพราะว่าขาดเกลือแร่บางตัวรุนแรงมากอันนั้นน่ะต่อให้คุณใส่ท่อช่วยไม่ใส่ท่อช่วยหายใจก็ตายอยู่ดี มันต้องแก้ไขด้วยการเอาเกลือแร่นั้นเติมเข้าไปให้ทันท่วงทีถูกไหมการใส่ท่อช่วยหายใจมันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยดังนั้นเวลาที่เราใช้พวกนี้เขาจะพยายามเบี่ยงประเด็นซึ่งผมก็จะรู้สึกว่าอ้าวอย่างงี้มันกวนเรานี่หว่าใช่ไหมมันไม่ใช่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แน่นอนทนายเขาก็จะชอบทำแบบนั้นนะครับดังนั้นเวลาที่เราจะเจออะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องมานั่งดูเรื่องพวกนี้แหละว่าข้อมูลตกลงมันยังไงกันแน่นะครับอืม หลังจากหัวใจวายเฉียบพลันหัวใจวายเฉียบพลันจากอะไรเขายังไม่บอกเลยใช่ไหมครับออกข่าวคือพวกเนี้ยต้องมานั่งดูอย่างที่ผมบอกนั่นแหละคือผมไม่ได้เชื่ออะไรนะว่าการใส่ท่อช่วยหายใจพลาดมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเสียชีวิตมันเป็นหนึ่งในปัจจัยแต่ปัจจัยหลักที่ทำให้เขาเสียชีวิตนั้นต้องเป็นอย่างอื่นอะที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นตั้งแต่แรกอันนั้นแหละคือเหตุผลที่ทำให้เขาเสียชีวิตอย่างแท้จริงอันนั้นเลยนะครับขอบคุณคุณวัชราพรนะครับที่สนับสนุนมานะฮะอืม ใช้สกอตเทปปิดปากแก้นอนกรนได้จริงไหมครับผมเคยเล่าเรื่องคลิปนี้ไปเมื่อปีก่อนแล้วครับเนาะคุณย้อนกลับไปฟังดูเลยแล้วผมก็รู้สึกว่าเมื่อ2วันเนี้ยมันมีคนถามผมอย่างงี้เหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเปล่านะแล้วผมก็ตอบไปแล้วด้วยว่าให้ไปดูคลิปที่ผมทำไปแล้วนะครับนะมันใช้เทปปิดปากแก้นอนกรนได้จริงหรือเปล่าคำตอบคือไม่เกี่ยวอะไรกันแล้วมันอันตรายด้วยคุณต้องลองไปฟังว่าทำไมมันถึงอันตรายนะครับแล้วย้อนกลับไปฟังในคลิปนั้นนะมันจะผมเล่าไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเออ ฟังผมแล้วมุมมองกว้างขึ้นอืมคือบางทีเวลาที่เราฟังข่าวสารทางเน็ตเนี่ยอ่ามันจะมีอะไรที่ทำให้เราตกใจนะครับเพราะว่าเขาต้องการทำให้เราเข้ามาดูดังนั้นเนี่ยแน่นอนการพาดหัวข่าวก็สำคัญใช่ไหมแต่คุณต้องลองมองในมุมของคนเขียนข่าวบ้างเราเป็นคนเขียนข่าวเราก็ต้องทำธุรกิจเราก็ต้องทำยังไงให้คนมันหันมามองได้อย่างผมทำยูทูบถ้าผมเขียนหัวข้อแบบน่าเบื่อมากมันก็ไม่มีคนสนใจถูกไหมเออ อย่างเงี้ยอย่างถ้าผมเขียนหัวข้ออย่างวันเนี้ยผมรู้เลยว่าไม่มีคนสนใจมันก็แบบมีอะแต่น้อยอะใช่ไหมครับแต่พอวันไหนที่แบบพูดเรื่องอาหารเสริมพูดเรื่องการชะลอวัยความชราภาพอายุที่มันเยอะขึ้นแล้วเราต้องทำยังไงบ้างในการดูแลสุขภาพอย่างเงี้ยคนสนใจเยอะถูกเปล่าดังนั้นมันก็ไม่แปลกหรอกครับที่ข่าวเขาจะต้องใช้คำบางคำที่ทำให้เราดูแล้วตกใจเช่นแบบอึ้งอย่างเงี้ย หมอยังตกใจอะไรครับคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละที่ทำให้เราฟังแล้วมันดูน่าติดตามแล้วพอเราติดตามเข้าไปแล้วเกิดมันพูดอะไรที่แบบว่ะน่าจะเป็นอย่างงั้นอย่างงี้คือแบบน่าจะเป็นโดยเฉพาะเรื่องความผิดพลาดทางการแพทย์อะคือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีความอย่างงี้เข้ามามันจะไปตรงกับสมองทุกคนเลยบอกว่าเฮ้ยหมอผิดนี่หว่าคนช่วยชีวิตผิดนี่หว่าฉันก็เคยโดนมาฉันก็เคยไปนั่งดูแล้วโดนหมอด่ามาก่อนอย่างเงี้ยฉันก็เคยไปรักษาหมอคนนี้แล้วไม่หายถึงต้องเปลี่ยนอีกที่หนึ่ง อย่างนี้คนจนจะแบบเป็นยังไงบ้างถ้าเราไม่มีโอกาสได้ไปรักษาในโรงพยาบาลดีๆเราก็โดนอย่างนี้เรื่อยๆเป็นไงล่ะพอคราวนี้เจอข่าวแบบนี้เข้าไปที่แบบไปใช้คำที่โดนใจเราอย่างเงี้ยเราก็จะเชื่อไปเลยเพราะว่าเรามีประสบการณ์เหมือนกันเราก็จะยิ่งเชื่อใหญ่เลยอ๋อนี่เป็นแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเจอคนทฤษฎีสมคบคิดนะก็จะพูดว่าอะไรรู้ไหม เขารู้อยู่แล้วหมอคนเนี้ยที่ใส่ท่อช่วยหายใจอะไม่ชอบหน้าบุ้งเพราะว่าเห็นต่างทางการเมืองดังนั้นก็ไม่แปลกใจหรอกคือเขาอาจจะไปทำอะไรก็ได้เขาอาจจะแกล้งใส่ท่อช่วยหายใจให้มันไม่เข้าก็ได้นี่ไปเสียอย่างงี้ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบเชื่อในทฤษฎีสมคบคิดนะมันจะหาเรื่องจนได้แหละนะครับไปป้ายสีไปอะไรแล้วพอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเขาจะไปพูดกับคนรากหญ้าที่แบบเห็นต่างทางการเมืองอีกแบบเฮ้ยนี่พวกคุณรู้ไหมว่าเนี่ยเขาอาจจะทำอย่างงี้ก็ได้นะอาจจะแกล้งใส่ท่อช่วยหายใจไม่เข้าก็ได้นะ ไปกันใหญ่เลยคราวเนี้ยนะครับหลังจากนั้นก็จะโยงไปเรื่องของการแพทย์โยงการแพทย์ไปเรื่องการเมืองโยงไปโยงมาแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นคนทะเลาะกันโดยที่แบบสาเหตุไม่ได้มีอะไรเลยอะสาเหตุสรุปว่าไม่มีใครไปมองสาเหตุซึ่งก็คือการที่เกลือแร่บางอย่างผิดปกติในร่างกายเออไม่มีใครไปมองตรงนั้นเลยไปมองอีกทางหนึ่งเลยเห็นไหมมันเปลี่ยนมุมมองของเราแบบไกลไปเลยอะนะครับ ก็เหมือนกับข่าวหลายๆข่าวที่ออกมาแล้วพอมีข่าวดังข่าวหนึ่งมันก็กลบข่าวเก่าใช่ไหม
ข่าวส่วนใหญ่ก็จะเงียบอย่างตอนนี้เรื่องของไซยาไนด์ไปยังไงแล้วถึงไหนแล้วถูกไหมครับถ้าผมพูดเรื่องของแอมไซยาไนด์เนี่ยตอนนี้จำมันได้ไหมว่าไซยาไนด์มันรักษายังไงผมเคยพูดไปแล้วนะตอนนี้ใครจำได้บ้างว่าไซยาไนด์เป็นพิษอาการแบบไหนรักษายังไงรู้หรือเปล่าเออใช่ไหมแล้วการตรวจร่างกายมันเป็นยังไงเรารู้ไหม ก็ไม่รู้หรือบางคนก็ลืมไปแล้วด้วยเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องคิดอยู่เสมอว่าเวลาที่เราฟังอะไรในโลกเราแต่ละอย่างเนี่ยต้องอย่าไปฟังแต่สิ่งที่มันทำให้เราตกใจหรือสิ่งที่มันตรงใจกับเราแล้วอย่าเพิ่งไปเชื่อในสิ่งที่มันโดนใจเดียวกับเรานี่แหละนะครับไม่งั้นเราก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมานะ Home Sleep Test Detect CSA ได้ไหมครับได้ครับมีอะไรที่ detect ไม่ได้เอ่ออืมที่ detect ไม่ได้ใน Home Sleep Study เนี่ยก็คือเรื่องของ EEG จะ detect ไม่ได้อันนี้ผมจะพูดในฐานะที่คุณเป็นแพทย์นะไหนๆคุณก็ถามคำศัพท์ทางการแพทย์มาผมก็จะใช้คำศัพท์ทางการแพทย์แล้วถือว่าคุณเข้าใจไปด้วยตัวเองนะครับสำหรับคนอื่นที่ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรก็ฟังเล่นๆแล้วกัน CSA คือ Central Sleep Apnea นะครับเกิดจากการที่สมองของเราเนี่ยมันสั่งการผิดปกติทำให้เราไม่หายใจในเวลาที่เราหลับนะครับการทำ Home Sleep Study คือเอาการไปตรวจการนอนหลับที่บ้านนะครับ CSA สามารถ detect ได้นะครับแล้วก็เราไม่สามารถ detect EEG ได้ซะส่วนใหญ่ดังนั้นเราจะวินิจฉัยพวกepilepsy ในเวลานอนไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นคนที่มีโรคประจำตัวเยอะแล้วมันมีปัญหาเช่น atrial fibrillation หรืออะไรอย่างอื่นขึ้นมาในตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่รู้นะฮะก็ได้นะของพวกนี้เนี่ยที่เราไม่ค่อยเจอแล้วที่แน่ๆคือมันไม่สามารถ titrate CPAP หรือ BiPAP ในขณะที่เรานอนได้ต่างจากการไปทำ split night ที่โรงพยาบาลถ้าทำ split night เนี่ย4 ชั่วโมงแรกเราก็ทำเทสก่อนนะครับแล้วถ้ามันเป็น4 ชั่วโมงหลังเราก็จะทำเป็นtitration therapy นะครับซึ่งจะสามารถทำให้เรารู้เลยว่าเรากลับบ้านไปเนี่ยเราต้องใช้ค่า CPAP เท่าไหร่ใช้ค่า BiPAP เท่าไหร่นะครับไม่งั้นเราก็จะตอบไม่ได้นะนั่นแหละทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไหมครับไม่ทำครับคงจะไหว้พระเฉยๆนะฮะ มีข่าวว่าโรงพยาบาลจุฬาจะเปิดตึกคนไข้นอกตึกไหมอันนั้นต้องไปถามโรงพยาบาลจุฬาครับนะคือผมเนี่ยไม่ได้อยู่จุฬาดังนั้นผมก็จะไม่สามารถตอบได้ว่าโรงพยาบาลจุฬาเขามีนโยบายจะทำอะไรบ้างต้องลองโทรถามที่โรงพยาบาลจุฬาเลยนะครับห้ามยกของหนัก5 กิโลเท่ากับกี่ลิตร5 ลิตรถ้าเป็นน้ำนะอืมน้ำเนี่ย1 ลิตรก็คือ1 กิโลอะง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปยกทราย5 ลิตรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่1 กิโลแล้วมันหนักกว่านั้นนะครับ หรือเหล็ก5 ลิตรก็คงไม่น่ายกไหวนะมันหนักมากนะครับณชนันท์บอกว่าเคยทำงานกับนักกฎหมายพูดถูกต้องผมก็จริงๆไม่จำเป็นต้องทำงานกับนักกฎหมายก็สามารถตอบได้เลยนะเพราะว่าเวลานักกฎหมายหรือทนายที่เขาใช้คำพวกเนี้ยคุณดูได้ในหนังอะหนังทุกเรื่องนั่นแหละที่มันมีเรื่องการซักค้านกันไปค้านกันมาหรือเวลาเราดูพวกเนี้ยนะครับ ถ้าใครดูหนังมันรู้อยู่แล้วนะฮะเราดูชัดเจนไม่ต้องไปนั่งหาอะไรมากก็ได้นะครับแล้วเวลาคุณดูคุณยังมีความหงุดหงิดเลยใช่ไหมถูกเปล่าเวลาที่พระเอกนางเอกโดนซักอย่างเงี้ยโดนทนายอีกฝ่ายหนึ่งอะซักค้านอย่างเงี้ยโอ้โฮให้ตอบใช่ไม่ใช่เขาจะตอบกันเขาจะเล่นจนกระทั่งพระเอกกับนางเอกมันโมโหให้ได้อะโมโหแล้วก็ตอบเฮ้ยใช่เว้ยไม่สนใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนั่นก็จะกลายเป็นการมัดตัวของคนที่ถูกซักเฉยเลย แล้วก็จะเบี่ยงเบนประเด็นไม่รู้ว่าถูกผิดอะแต่เบี่ยงเบนไปให้มันตอบให้ผิดให้ได้อะแค่นั้นเองนะครับนั่นก็คือวิธีการของฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งในขณะที่คุณเป็นคนนั่งดูละครดูหนังแบบนั้นน่ะคุณยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันจงใจแกล้งกันชัดๆเลยนี่หว่าจงใจปั่นหัวเลยชัดๆเลยอะถูกไหมแล้วคณะลูกขุนที่ฟังเขาก็จะแบบเฮ้ยนี่มันจะยังไงอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็ดันไปเข้าข้างทนายคนผิดอีกนี่ก็เหมือนกัน ถ้าเกิดขณะที่คุณดูหนัง คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันจงใจเบี่ยงประเด็น เวลาที่คุณมาอยู่ในเหตุการณ์ของโลกแห่งความเป็นจริงแล้วคุณฟังเสียงคนบางคนพูดออกมาอย่างเงี้ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันอาจจะมีเหตุผลที่ทำให้เขาต้องการเบี่ยงประเด็นบางอย่างก็ได้ คุณน่ะมีหน้าที่ที่ต้องรู้เท่าทันแล้วก็เข้าใจเองว่าไอ้ที่เขากำลังพูดอะมันเบี่ยงประเด็นจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าข่าวทุกข่าวลงแล้วก็ลงซ้ำอยู่เรื่อยๆหรือไปฟังข่าวหนึ่งเนี่ยลงเรื่องเดิมซ้ำอยู่เรื่อยว่าเหตุผลที่เขาเสียชีวิตเป็นเพราะใส่ท่อช่วยหายใจผิดเข้าไปในหลอดอาหาร
ถ้าคุณฟังแล้วมันมีอย่างนี้นะบอกเลยว่าครับว่าจงใจเบี่ยงประเด็นชัดๆเลยเออเพราะว่าประเด็นมันไม่เกี่ยวอันนั้นตั้งแต่แรกมันต้องเป็นอย่างอื่นที่ทำให้เขาเสียชีวิตอันเนี้ยคือส่วนประกอบโอเคมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องที่ทำให้เขาเสียชีวิตได้ถ้าใส่ท่อช่วยหายใจเข้าโอเคโอกาสรอดก็อาจจะมีมากกว่าการที่ใส่ไม่เข้าแต่สาเหตุที่ทำให้เขาตายมันไม่ใช่การใส่ท่อหายใจไม่เข้ามันคือตั้งแต่แรกที่ทำให้เขาหยุดหายใจหัวใจหยุดเต้นตรงนั้นต่างหากแหละที่เราต้องรู้ว่ามันคืออะไร OSA ขึ้นกับอายุไหมครับเด็กๆก็เป็นได้ OSA ไม่ขึ้นกับอายุครับเด็กแรกคลอดก็เป็น OSA ได้คนแก่ก็เป็นได้แต่ส่วนใหญ่มันจะเจอในเด็กกับคนแก่ในเด็กเนี่ยช่วงวัยประถมอย่างเงี้ยจะเจอได้โดยเฉพาะที่มีภูมิแพ้แล้วจะมีต่อมทอนซิลต่อมอะดรีนอยด์โตพวกนี้ก็จะไปอุดทางเดินหายใจเป็น OSA ได้ในคนแก่ก็จะเป็นได้ง่ายแต่ก็ไม่ได้แปลว่าวัยรุ่นเป็นไม่ได้นะอะฮะคือใครที่กรนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะครับคนที่ไม่กรนก็เป็นได้เหมือนกัน แล้วก็หลายคนอาจจะคิดว่าจะต้องเป็นคนที่กรนต้องอ้วนๆต้องอายุเยอะแล้วถึงจะถือว่าเป็น OSA ก็เปล่าเลยนะครับคนอายุน้อยตัวผอมไม่กรนก็สามารถเป็นได้นะครับแล้วก็หลายๆครั้งที่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมาบอกว่ามีอาการรู้สึกมันมันเพลียนะครับมันไม่มีแรงมันมึนหัวง่ายนะครับมันรู้สึกว่าลุกแล้วก็เวียนหัวแล้วไปหาหมอที่ไหนก็ได้ยาบำรุงมากินแล้วมันก็ไม่หาย ใช่ไหมหรือบางทีก็รู้สึกไม่ค่อยมีสมาธิทำไมรู้สึกอารมณ์มันขึ้นๆลงๆเป็น bipolar หรือเปล่าเราหรือบางทีรู้สึกซึมเศร้านะทำอะไรก็ผิดไปหมดนะครับไปเจอคนนั้นก็โดนว่าอันนี้อะไรก็ไม่รู้คือมองโลกในแง่ร้ายไปหมดนะครับทั้งๆที่เวลาเราไปถามเพื่อนเราเฮ้ยเราเนี่ยแหละทำตัวประหลาดนะมันไม่ได้เป็นสิ่งรอบข้างหรอกที่ทำให้เราเป็นแบบนั้นนะครับบางทีเนี่ยคืออาการของ OSA โดยเฉพาะในผู้หญิงนะผู้หญิงเนี่ยหลายๆคนไม่กรนแต่จะมีอาการของ OSA เป็นแบบเนี้ยเป็นอาการทางด้านจิตประสาทที่มันขึ้นมามันเกิดจากการที่เรานอนแล้วมันนอนหลับไม่สนิททั้งคืนมันเลยแบบเป็นแบบเนี้ยคุณลองคิดดูก็ได้เอาง่ายๆคุณกับผมเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้นอนนานๆแล้ววันรุ่งขึ้นคุณต้องไปทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยคุณจะเกิดอาการอะไรขึ้นมาอย่างแรกแล้วคุณจะเป็นคนหงุดหงิดง่ายขี้รำคาญใครพูดอะไรไม่เข้าหูนิดหน่อยวันนั้นหงุดหงิดเลยนะครับเพราะคุณง่วงคุณอยากจะนอนแล้วแต่คุณไม่ได้นอน เออนั่นแหละนี่คืออาการของคนที่ไม่ได้นอนและไอ้คนที่เป็น OSA เนี่ยมันไม่ได้นอนหรอกครับกลางคืนเวลานอนหลับมันก็ไม่สนิทพอไม่สนิทมันก็จะเป็นการนอนหลับที่ไม่เพียงพอดังนั้นเวลาที่เจอเหตุการณ์อะไรต่างๆในชีวิตประจำวันมันก็จะแบบเป็นอย่างงี้ขึ้นมางั้นบางทีเนี่ยถ้าเราตรวจแล้วหาอะไรไม่เจอไปตรวจการนอนหลับด้วยนะครับอืมบรรยากาศเปลี่ยนไปใช่บรรยากาศมันก็เปลี่ยนอยู่ที่ใหม่นั่นสิน่าจะอยู่ที่ใหม่นะครับ วันที่20ประกาศมหาวิทยาลัยแอดมิสชันแล้วตื่นเต้นมากก็ดีแหละครับเดี๋ยวคราวนี้เลยได้รู้ว่าเราจะได้ทำอะไรต่อในชีวิตอนาคตนะหน้าต่างบ้านไม่ต้องซื้อโปสเตอร์ติดก็ปกติก็ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วนะครับถ้ามันเป็นต้นไม้ได้ก็จะดีมันจะได้ดูสดชื่นหน่อยนะครับคนที่เป็น bronchiectasis ถ้าดมน้ำมันหอมระเหย essential oil เพื่อให้ได้ไฟทอนไซด์จะมีปัญหาสะสมของออยล์เป็นระยะเวลานานหรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวอะไรกันครับคือพวกนี้ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะตามอะไรก็แล้วแต่ที่เราให้เขามีอากาศถ่ายเทดีนะครับอืมคนเราอดข้าวได้กี่เดือนมากกว่า3 เดือนคนเราอดข้าวได้ถ้าให้ถามจริงๆก็คือเป็นปีอะน่าจะเกือบปีเลยมั้ง300 กว่าวันอะอดข้าวได้แต่ต้องกินอย่างอื่นเข้าไปแทนแล้วมันก็ต้องแน่นอนว่าคือเขาต้องมีอาหารเป็นทุนเดิมมันเคยมีคนที่อ้วนมากๆแล้วอดข้าวกินแต่น้ำแล้วก็พวกวิตามินพวกน้ำตาลอะไรนิดหน่อยอะอยู่ได้เป็นหลายวันเลยนะครับเกือบปีอะ300 กว่าวันนะครับพวกนั้นก็สามารถอยู่รอดได้ แต่การอดข้าวอดอาหารเนี่ยมันหมายความว่าเราต้องมีพลังงานสะสมที่เพียงพอนั่นมันหมายความว่าถ้าเรายิ่งอ้วนโอเคมันจะอดอาหารได้นานหน่อยนะถ้าเราเป็นคนที่ผอมกะหล่องอยู่แล้วไม่มีข้าวกินตั้งแต่แรกนะครับหรือเป็นพวกเชื่อใน Beauty Standard ของคนเอเชียซึ่งคนเอเชียผู้หญิงต้องผอมๆใช่ไหมเออ40เนี่ยก็เริ่มหนัก42อ้วน42อ้วนตรงไหนไม่เข้าใจเลยต้องแบบอยากจะได้แบบ39อะไรเงี้ยใช่ไหมครับส่วนผู้หญิงบางคนก็บอกโอ้ฉัน50ก็บุญแล้ว ไม่เคยแตะเลย50ตอนแต่ก่อนเนี่ย
มัน50ได้เฉพาะตอนที่แบบอยู่มปลายเท่านั้นแหละหลังจากนั้นมันก็60เลยแล้ว70ด้วยบางคนคลอดลูกมาแล้วไม่ลงอีกเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะหมั่นไส้พวกคนที่แบบพูดถึงแบบ42อ้วนอย่างเงี้ยอยากได้39บ้าแล้วเนี่ยไอ้คนพวกนี้แหละถ้าขาดอาหารนะตายก่อนเพื่อนเลยนะครับถ้าไปติดเกาะหรือว่าติดในน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยไอ้คนหนัก39 42เนี่ยไปคนแรกเลยนะครับ มันอยู่ได้อย่างเดียวแหละในสังคมทั่วๆไปที่แบบยังมีอาหารให้กินแค่นั้นเลยนะครับไม่งั้นก็ไม่รอดนะครับอืมขอบคุณคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนมานะครับ45จะอ้วนไหมก็ลองดูแล้วกันว่าจะอ้วนหรือเปล่านะครับคือปกติเราจะอ้วนไม่อ้วนเนี่ยมันก็ดูแค่ที่รูปร่างว่าคนอื่นเขามองเราพอใจไหมนะครับอย่างคนเอเชียมาที่อเมริกาแล้วบอกว่าตัวเองอ้วนน่ะมาเจอฝรั่งที่นี่อะจะรู้ว่าอ้วนของจริงมันเป็นยังไงของเราคิดว่าแบบโอ้เด็กๆนั่นเรียกว่าธรรมดาเลยนะครับ บางคนก็ไปดู BMI ของตัวเอง ฉันอยากได้ BMI 18 19อะไรเงี้ยคือ18 19เดินผอมแล้วนะผอมมากนะครับอืมนั่นแหละ แต่ก็แล้วแต่เนาะบางคนถ้าอยากจะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองมันอ้วนหรือมันผอมก็ดูตัวเองแล้วก็ให้คนอื่นดูด้วยบางทีเนี่ยสายตาตัวเองมันก็หลอกตัวเองเหมือนกันนะบอกว่าเฮ้ยเรายังดีไม่พอนะครับเพราะว่ามันจะมีภาวะหนึ่งผมไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยินหรือเปล่าก็คืออ่า anorexia นะครับ anorexia nervosa นะครับพวกเนี้ยคือมันจะเป็นคนที่คลั่งผอมมากๆแล้วก็จะไม่ค่อยอยากกินอะไรอยากจะให้ตัวเองผอมนะครับแล้วพอผอมลดไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันจะเกิดปัญหาทางจิตขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าร่างกายจะรู้สึกว่ามันผอมไม่พอไอ้ที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันยังไม่ผอมพอก็จะเหมือนกับหลอกตัวเองว่าเฮ้ยไม่ได้ตอนนี้อ้วนอยู่ลดลงไปอีกกว่านั้นนะครับจนกระทั่งมันเหลือแต่กระดูกแล้วอะคือกระดูกปูดโปนเห็นซี่โครงชัดเจนนะครับแล้วยังรู้สึกว่าตัวเองอะผอมไม่พออีกมันก็จะไม่กินคือคนเราอะพอผอมจนถึงจุดหนึ่งอะจะเกิดปัญหาอย่างนั้นกับสารเคมีในสมองทำให้มันหลอกและไอ้ภาวะเนี้ยรักษายากมากๆเพราะว่า เราจะให้คนไข้กินคนไข้ก็จะไม่กินเพราะว่ากินแล้วน้ำหนักขึ้นมากิโลหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้โฮขึ้นมาตั้งกิโลหนึ่งไม่ไหวแล้วต้องหยุดกลับไปเหมือนเดิมนะครับมันก็จะรักษาไม่หายสักทีในคนพวกนี้นะแล้วถ้าถามผมก็รักษาไม่ได้ด้วยนะเพราะขนาดหมอจิตเวชเองบางคนก็ยังรักษาไม่ได้เลยคือต้องตายไปอย่างงั้นน่ะนะครับตายไปทั้งที่ผอมตายอย่างงั้นก็มีนะครับแล้วเราก็อาจจะต้องอย่าให้เป็นแบบนั้นนะอืม Princess Diana Carpenter เป็นใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องลองไปถามเขาดูนะผมไม่รู้จักทั้ง2คนนะครับงั้นผมก็ไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวเขาออกมาประกาศว่าตัวเองเป็นก็น่าจะใช่นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ออกมาประกาศว่าตัวเองเป็นนะแล้วเราจะไปยัดเยียดให้เขาเป็นผมว่ามันก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะครับอืมอีกอย่างหนึ่งหลายครั้งนะครับที่เราไปสนใจสุขภาพสนใจความเป็นไปของคนอื่นแต่เราไม่ได้สนใจความเป็นไปของตัวเองนะ พูดง่ายๆคือเราเนี่ยอยากไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเราอยากจะรู้ดารามันทำอะไรอยู่ตรงไหนมันชอบกินอะไรมันใช้ Labubu หรือเปล่าหรือว่าเขาเฮ้ยดารานี่เขาอึกันหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเรามีความอยากรู้อยากเห็นไปหมดใช่ไหมครับเอ๊ถ้าเขาไปห้องน้ำมันก็ไม่ต้องห้องน้ำห้องไหนมันต้องมีอะไรพิเศษในบ้านเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับแต่พอมาเป็นตัวเราเองเราอาจจะแบบอ้าวเฮ้ยเรายังไงก็ได้เราไม่ค่อยดูแลสุขภาพ เราจะไปตามดารามันกินอาหารเสริมอะไรเราจะไม่กินมั่งอะไรเงี้ยซึ่งของดารามันก็ไม่เหมาะกับเราอยู่แล้วหรือบางครั้งเฮ้ยทำไมหน้าเขาดูโอ้โฮผิวโกลว์ฉ่ำวาวหน้าหล่อหน้าสวยเหลือเกินนะครับเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเฮ้ยนี่ไงกินอาหารเสริมออกกำลังกายอะไรสักอย่างไม่รู้นะครับแต่บางทีอาจจะไปทำหน้ามาหมดไปเป็นล้านก็ได้นะคุณไม่รู้ถูกไหมนะครับอันนั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่แท้จริงทำให้เขาดูดีแบบนั้นก็ได้นะครับเออ ดังนั้นเนี่ยแทนที่จะเราไปดูว่าเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรอะเรามาดูดีกว่าว่าอะไรที่เราต้องทำแล้วมันเหมาะกับเราบ้างนะครับเช่นถ้าโอเคเราเห็นคนออกกำลังกายออกกำลังกายมันดีอยู่แล้วเราทำบ้างนะครับแต่ถ้าเราแบบเฮ้ยเขาก็ออกกำลังกายเขาทำหน้าเขากินอาหารเสริมแต่ถ้าเราไปมองแต่เฉพาะว่าเขากินอาหารเสริมอะไรแล้วคุณเอามากินบ้างไม่มีทางหรอกครับที่หน้าคุณจะดีแบบเขาไม่มีทางเลยถูกไหมเราต้องเราต้องดูให้มันรอบคอบนะครับไม่งั้นจะเป็นแบบนั้นขึ้นมานะครับ ขอบคุณคุณนานานะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมใส่ CPAP แล้วเครื่องจะบันทึกว่าเราไม่หลับใช่ไหมครับไม่ครับเครื่องมันไม่ได้บันทึกว่าเราหลับหรือไม่หลับนะมันบันทึกว่าเราใส่นานแค่ไหนแล้วก็มีการหยุดหายใจกี่ครั้งต่อ
คืนนะครับแล้วก็บอกว่าการดูดหายใจของเรานั้นมันเป็นแบบอุดกั้นหรือเป็นแบบจากสมองคือเป็น OSA หรือเป็น CSA เท่านั้นนะมันจะบอกแบบนี้แล้วก็อาจจะมีอย่างหนึ่งคือบอกว่าลมรั่วจากหน้ากากมากแค่ไหนแล้วถ้าเราใช้แบบ automatic machine มันก็จะบอกเลยว่าความดันที่เราใช้โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับก็จะบอกแบบนั้นให้เรา Standard Beauty นึกถึง Standard Blood Pressure อันนี้ไม่ต้องนึกถึงเลยครับหมอดิซ่าที่อเมริกาบอกว่า normal ตัวบนไม่เกิน130ทางเราบอกใช้139หนึ่งเพื่ออะไรจริงๆนะความดันที่ดีที่สุดคือ110-70นะครับเพราะมันเคยมีการศึกษาตั้งแต่ผมเด็กแล้วมั้งออกมาตั้งนานแล้วอะไรก็ตามที่สูงกว่า110-70ทุกๆ10มิลลิเมตรต่อหลอดมั้งจะเพิ่มอัตราความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดเออนี่แหละมันจะเป็นซะอย่างนี้แหละนะแต่แน่นอนเวลาไปหาหมอได้130-80นะครับ135-85เราไม่เพิ่มยานะเราบอกไว้งั้นก็ดีแล้วไม่ต้องไปเพิ่มให้มันหนักหนาสาหัสอะไรแต่ถ้าไปเจอหมอรุ่นใหม่ที่เขาเอาตามไกด์ไลน์เป๊ะๆแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ135-85มันก็ยังถือว่าสูงไปอยู่ดีแล้วต้องเอามันลงมาให้ได้จนได้เหลือ110-70เนี่ยดีที่สุดก็จะเพิ่มยาแล้วเป็นไงคนไข้ก็จะบ่นอุ้ยหมอเนี่ยเพิ่มยาทุกครั้งเลยกินเข้าไปมันจะไม่เป็นไรแน่เลยเดี๋ยวตับวายไตวายทำยังไงเดี๋ยวจะเป็นโน่นเป็นนี่มาหาทีไรก็เพิ่มยาเข้าไปทั้งนั้นแหละเนี่ยผมก็อยู่ของผมดีๆไม่เห็นจะมีปัญหาเลยอาการก็ไม่มีหัวก็ไม่ปวดเนี่ยคนไข้ก็จะพูดแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่เข้าใจนะครับเขาจะมองแต่ระยะสั้นๆว่าเขาไม่มีอาการเหตุใดจำเป็นจะต้องเพิ่มยาด้วยนะครับเขาไม่เข้าใจแบบเราว่าระยะยาวมันจะมีปัญหาได้ และถ้าเรารอจนมันเกิดปัญหาแล้วมันจะแก้ไม่ได้คนไข้เนี่ยไม่รู้ตรงนี้นะครับมันจะรู้อีกทีก็ต่อเมื่อพอเป็นเส้นเลือดในสมองมันตีบไปแล้วหรือมันแตกไปแล้วแล้วตอนนั้นน่ะก็จะมาบอกว่ารู้อย่างงี้น่าจะจัดการตั้งแต่ตอนโน้นเนาะมาตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วก็จะมาหาแบบมีหมอที่ไหนเก่งรักษาสโตรกเก่งๆบ้างนะครับมีอาจารย์คนไหนอาหรือว่ามีอาหารเสริมอะไรที่กินแล้วมันดีไหมต้องออกกำลังกายยังไง คือมาสนใจเราตอนนั้นมันไม่ทันแล้วอะต่อให้คุณไปทำอะไรมันก็ย้อนกลับไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับโรซี่เหรอเขาก็นอนอยู่ตรงนี้แหละนอนสบายนะฮะเคยเป็นโควิด2ครั้งเวลาไอจามจะมีอาการสำลักไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปอดนะครับแล้วแต่มันเกี่ยวกับอะไรนี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะถ้าไอจามแล้วสำลักก็อาจจะเป็นจากการกลืนของคุณที่มันมีปัญหาก็ได้นะครับอันนั้นต้องไปตรวจดูว่ามันมีการกลืนเป็นปัญหาจริงหรือเปล่านะครับถ้าไม่ตรวจนี่ก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะผมอยู่ที่เมืองไหนก็เมืองเดิมแหละครับฟังเรื่องไขมันเพราะตัวอะไรปิดมาได้อะเดียวเลวร้ายมากดังนั้นก็ลองไปฟังคลิปเรื่องผมสอนอ่านไขมันดูนะครับว่าเราจะเป็นจะต้องทานยาหรือยังนะครับเพราะแต่ละคนมันความจำเป็นไม่เหมือนกันนะครับอืมอ้อแล้วก็ความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งคือคนผอมเนี่ยไม่แปลว่าไม่เป็นโรคไขมันสูงไม่ใช่นะคนผอมก็มีไขมันสูงมากได้บางคนน่ะสูงมากกว่าคนอ้วนอีกนะครับเป็นเรื่องปกตินะเหนื่อยไหมน้ำเสียงมันเหนื่อยๆล้าๆอาจจะเป็นที่ความคิดของคุณเองที่มองโลกอ่าผิดปกติไปเนาะอืมก็เหมือนกับ Vincent van Gogh อะคุณเคยเห็นเวลาที่เขาวาดรูปแรกๆไหม ตอนแรกวาดแล้วแบบมันก็ดูดีแล้วนี่แต่พอไปผ่าต้อกระจกเสร็จปุ๊บอ้าวรูปสวยขึ้นมาเลยรูปเดิมก็ไม่ชอบเลยแปลว่าอะไรมุมมองของเขามันผิดเพี้ยนไปเพราะว่าการที่เขามีต้ออยู่นะครับนะดังนั้นคนเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนเรามีต้อมีเลนส์มีแว่นอะไรสักอย่างที่มันมีสีที่เลนส์นะครับทำให้การมองโลกของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เราใช้นะครับดังนั้นเราต้องระวังตรงนี้มากๆ โอเคประสบการณ์มันเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดคุณมีมันไว้เนี่ยมันก็จะทำให้เราตัดสินใจบางอย่างได้เร็วขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไปพึ่งประสบการณ์ตลอดเวลาว่าแต่ก่อนมันเป็นแบบนั้นฉันเคยได้ยินแบบนี้มันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยเสียงแบบผมนี่คือต้องเหนื่อยแน่ๆเลยนะครับแล้วใช้ไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นการตัดสินเนี่ยมันอาจจะพลาดก็ได้นะครับโอเคมันก็อาจจะมีถูกก็ได้แต่มันก็อาจจะมีพลาดก็ได้ดังนั้นเนี่ยเราต้องระวังเรื่องความเคยชินนะครับเหมือนที่ผมเคยอธิบายเรื่องของ illusory truth นะครับ ที่เราเอางานวิจัยมาอ่านให้ฟังเลยว่าทำไมคนที่เขาเชื่อเรื่องการต่อต้านวัคซีนน่ะ
เขาถึงโดนหลอกง่ายมากขนาดนั้นนะครับทำไมเขาถึงเชื่อฝังหัวเลยว่ามันวัคซีนถึงมีปัญหาจริงๆตอนแรกเขาไม่ได้เชื่ออะไรหรอกครับแต่พอเขาโดนพูดกรอกหูบ่อยๆนะครับมันก็เกิดการสะสมเป็นประสบการณ์แล้วเวลาคนเราเป็นประสบการณ์เนี่ยมันจะเป็นความง่ายในการเอามันออกมาจากหัวนะครับดังนั้นอะไรกระตุ้นปุ๊บมันก็จะเอาตรงนี้ออกมาเป็นคำตอบก่อนเลยอันดับแรกมันก็เลยทำให้เขามีความเชื่ออะไรได้ง่ายนะครับแล้วก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ดังนั้นเนี่ยประสบการณ์มันมีข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสียถูกไหมเราต้องใช้มันให้เป็นเหมือนอย่างบางทีเวลาที่ถ้าคุณดูสมัยก่อนเวลาเขาสมัครงานเขาจะเขียนว่าอ่าคุณมีประสบการณ์กี่ปีนะครับเราต้องการคนมีประสบการณ์ในตำแหน่งนี้ๆๆๆมาแต่คุณลองไปดูบริษัทใหม่ๆบริษัทก้าวหน้าบางบริษัทนะเขาไม่สนใจเลยด้วยว่าคุณมีประสบการณ์อะไรบ้างเขาสนใจแต่ว่าคุณมีความคิดสร้างสรรค์ยังไงบ้างแล้วเวลาเขาจ้างคนเนี่ยบางทีจ้างแบบไม่ตรงสายงานด้วยแล้วคุณจะแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมเราต้องจ้างไม่ตรงสายงานทำไมวะมันทำไมทั้งๆที่เราควรจะต้องจ้างให้มันตรงสายงานเขาจะทำงานให้เราได้ดีถูกไหมเขาจะได้เก่งแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ถ้าคุณจ้างคนที่ทำงานตรงสายงานมาตลอดเวลาความคิดของเขาเนี่ยจะเป็นแนวเดียวกันหมดเลยเพราะว่าเขาเรียนมาอย่างนั้นทำมาอย่างนั้นมีประสบการณ์มาอย่างนั้นแล้วพอมาเจอของใหม่มันก็ต้องทำอย่างเดิมแต่ถ้าเกิดคุณเอาคนที่มันไม่ตรงสายงานมาเลยมันจะมีมุมมองใหม่ที่เอามาแก้ไขแล้วมันก็จะทำให้บริษัทของคุณมีความแตกต่างจากบริษัทของคู่แข่งดังนั้นคำว่าประสบการณ์โอเคมันมีดีในส่วนหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้ความคิดสร้างสรรค์น่ะมันเป็นส่วนหนึ่งซึ่งดีกว่าแล้วคุณต้องหามันให้ได้นั่นแหละนะครับบังคับตัวเองให้นอนไม่เกิน4ทุ่มยังไงทำไม่ได้มาหลายปีแล้วทำให้นอนไม่พอเรื้อรังอันนี้ผมเคยสอนไปแล้วสอนไปในว่าทำยังไงให้เราตื่นเช้าได้แล้วมันก็จะมีการสอนแทรกไปในนั้นว่าแล้วทำยังไงให้เรานอนเร็วได้อา มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณอยากจะนอนเร็วคุณก็นอนเร็วได้นะแต่คุณต้องเลื่อนกิจวัตรประจำวันของคุณทุกอย่างให้มันเร็วขึ้นให้หมดกินข้าวก็ต้องกินให้เร็วขึ้นอย่างเช่นถ้าปกติคุณกินข้าวแบบ2ทุ่มก็ต้องกินลดลงมาเหลือทุ่มหนึ่งหรือ6โมงเย็นถ้าเกิดคุณอาบน้ำปกติอาบน้ำ4ทุ่มคุณก็ต้องถอยลงมาเหลือแบบ2ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกๆอย่างที่คุณทำไม่อาจจะมีเรื่องของการออกกำลังกายต้องทำให้มันเร็วขึ้นไม่ใช่หมายความว่าวิ่งแล้วก็วิ่งให้มันเร็วขึ้นนะคือปรับเวลาให้มันไวขึ้นให้มันแทนที่จะไปวิ่ง2ทุ่มก็วิ่งแบบ6โมงเย็นอะไรเงี้ยคือต้องถอยทุกอย่างลงมาเลยนะครับไม่งั้นจะไม่มีทางหรอกครับที่เราจะอยากทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่านอนเร็วขึ้นเป็นไปไม่ได้นะครับยาธาตุเหล็กยาเพิ่มเลือดต้องกินต่อเนื่อง1เดือนใช่หรือไม่ต้องกินนานกว่านั้นครับไม่ฉะนั้นเลือดจางจะไม่สร้างไม่สำเร็จ ต้องกินนานกว่า1เดือนนะครับ1เดือนไม่พอนะครับส่วนใหญ่ต้องกินนานกว่านั้นเลย3เดือน6เดือนนู่นนะครับแต่1เดือนน่ะเพิ่งจะเริ่มเห็นผลที่มันใช้ได้หน่อยนะครับและที่สำคัญคือเรื่องโลหิตจางเนี่ยผมมองว่าคนไทยเนี่ยยังเข้าใจไม่ถูกเยอะมากเลยคือเวลาที่มีโลหิตจางปุ๊บก็จะไปหาธาตุเหล็กมากินไปหาวิตามินบำรุงเลือดมากินนะครับแต่หารู้ไหมว่าโลหิตจางมันมีหลายสาเหตุถ้าเกิดว่าคุณเป็นจากการขาดธาตุเหล็กคุณก็ต้องกินธาตุเหล็กมันถึงจะดีขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณเป็นจากอย่างอื่นล่ะกินยาบำรุงเลือดกินให้ตายยังไงมันก็ไม่ดีขึ้นเช่นถ้าเกิดคุณเป็นทาลัสซีเมียคุณกินยาอะไรบำรุงอะเม็ดเลือดมันก็ไม่เพิ่มขึ้นหรอกครับมันก็ยังเหมือนเดิมนะทีนี้ก็จะมีคำถามอ้าวแล้วทำไมหมอเขาให้กิน Folic ล่ะในคนที่เป็นทาลัสซีเมียมันจะทำให้เลือดมันเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าเปล่าเลือดไม่เพิ่มขึ้นครับแต่ในคนที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยเม็ดเลือดแดงมันตายง่ายนะครับเม็ดเลือดแดงคนเราเนี่ยโดยทั่วไปมันจะอยู่ประมาณสัก90วันแล้วมันถึงตายแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยมันตายเร็วกว่านั้นนะตายเร็วกว่านั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร่างกายก็ต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ทีนี้ถ้าร่างกายสร้างมันขึ้นมาใหม่เนี่ยมันต้องใช้โฟลิกแอซิดในการสร้างถ้าคุณมีไม่พอมันก็จะเกิดโลหิตจางที่จางกว่าปกตินะครับคือมีทาลัสซีเมียทำให้โลหิตจางแล้วมันดันขาดโฟลิกมันก็ยิ่งจางเข้าไปใหญ่นะครับดังนั้นเราต้องกินโฟลิกแอซิด ทีนี้ถ้าเรามีโฟลิกพอแล้วร่างกายเราสร้างเม็ดเลือดได้ถามว่าเลือดมันยังจางอยู่ไหมจางเพราะว่าอะไรเราเป็นทาลัสซีเมียครับมันผลิตไม่ดีมันได้แค่นั้นแหละมันเต็มที่ก็ได้แค่นั้นแหละมันไปมากกว่านั้นไม่ได้แล้วนะครับนั่นแหละคือปัญหาแล้วทาลัสซีเมียยังมีแบบของจริงกับแบบแฝงถ้าแบบแฝงเนี่ยคุณจะไม่มีโลหิตจางถ้าคุณมีโลหิตจางในทาลัสซีเมียแฝงคุณต้องไปหาอย่างอื่นละคุณเป็นขาดธาตุเหล็กหรือเปล่าขาดวิตามินอะไรสักอย่างมีเลือดออกสักที่หนึ่งหรืออะไรอย่างอื่นไหมนะครับ แต่แบบแฝงเนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าแฝงนะครับมันจะไม่จางแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้หมอบางคนน่ะไม่รู้ว่าทาลัสซีเมียแฝงมันวินิจฉัยยังไง
โดยเฉพาะถ้าไม่ใช่หมอโรคเลือดหรือเป็นหมอที่จบไปนานแล้วหรือว่าหมอที่ว่าตอนเรียนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วลืมตรงนี้ไปนะครับเขาเลยเห็นว่าเฮ้ยผลอย่างเงี้ยทาลัสซีเมียแฝงแล้วแฝงตลอดเวลาน่ะมันไม่ใช่นะเออมันก็เลยทำให้คนไข้เข้าใจผิดว่าทาลัสซีเมียแฝงมันต้องไม่เป็นโลหิตจางแล้วมันต้องหายได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับอืม อยากทราบเรื่อง PCOS กับไทรอยด์ฮอร์โมนมันจะไม่เกี่ยวข้องกันครับ PCOS กับไทรอยด์ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับถ้าคุณเป็นคุณก็เป็นได้ทั้งคู่พร้อมกันคุณอาจจะเป็นโรคไทรอยด์ต่ำไทรอยด์สูงพร้อมกับ PCOS ก็ได้นะครับมันไม่ใช่เป็นโรคอย่างเดียวกันนะ PCOS ผมเคยพูดไปแล้วแล้วก็โรคไทรอยด์ฮอร์โมนทั้งไทรอยด์สูงเกินไปหรือไทรอยด์ต่ำเกินไปก็พูดไปแล้วเหมือนกันนะครับนั้น2โรคนี้มันเป็นโรคที่แยกกันนะถ้าคุณเป็นทั้งคู่อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณเป็นแบบไทรอยด์สูงไทรอยด์ต่ำแล้วก็มี PCOS ยังไงบ้างมีอาการแบบไหนบ้าง ก็สามารถไปฟังที่ผมเคยทำไปแล้วได้นะครับก็จะเล่าไว้เรียบร้อยแล้วว่ามันมีหลักการอย่างไรในการคิดวิเคราะห์เรื่องพวกนี้นะครับฟังคลิปเรื่องการอาบป่าวันนี้ไปอาบมาเรียบร้อยแล้วป่าโซนฮิโนกิดีเลยครับคือบางทีเนี่ยสมัยผมก็สงสัยเหมือนกันการที่แบบมันจะมีคนบางคนเนี่ยเขาจะเชื่อเรื่องของ essential oil มากนะครับแล้วก็ถึงขั้นทำเป็นคอร์สเลยนะคอร์สเรื่องของ essential oil ในการมาดม นะครับว่าอันนี้ให้อารมณ์แบบนี้อันนี้รีแลกซ์แบบนั้นแบบโน้นนะครับดีต่อสุขภาพอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องของจิตใจใช่ไหมฮะแล้วคอร์สพวกนี้ไม่ถูกนะแพงมากเลยนะครับแล้วจุดเป้าหมายของคอร์สพวกนี้คือเศรษฐีเศรษฐีล้วนๆเลยเพราะว่าอะไรคนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยมันไม่มีอะไรจะทำแล้วอะมันมีตังค์เหลือล้นแล้วอะมันไม่รู้จะเอาไปทำอะไรมันก็อยากจะเอาเข้ามาใช้กับตัวเองให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดีที่สุดนะครับก็จะไปใช้เรื่องพวกนี้ซึ่งถามว่าจริงๆเกิดอะไรขึ้น โอเคอย่างหนึ่งมันก็อาจจะเป็นเหยื่อของคนพวกนี้นะแต่เป็นเหยื่อที่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขารวยอยู่แล้วเขาจะจ่ายเท่าไรมันก็ไม่มีอะไรปัญหานะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยคนพวกนี้เขาไปที่นั่นที่นี่ไปอยู่ตามโรงแรมที่แบบหรูหราที่มีเป้าหมายในการดูแลสุขภาพทางด้านร่างกายและจิตใจเรื่องของการดูแลอาหารต่างๆนะครับแล้วก็จะถ่ายรูปมาลงใน Instagram เลยพวกนี้ทำให้คนเห็นแบบว่ะอิจฉาอยากจะทำบ้างมิน่ามันถึงเป็นดาราได้มิน่าถึงเป็นคนรวยเพราะว่า สุขภาพมันดีอย่างนี้เองเพราะว่ามันต้องไปทำอย่างนี้แต่จริงๆเอาจริงก็ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะใช่ไหมฮะอย่างไรก็ตามพอดูเรื่อง essential oil เยอะๆผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่าไหนๆผมก็ชอบน้ำหอมเนาะงั้นลองมาดูซิว่ามีอะไรที่มันเป็นประโยชน์มั่งนะครับก็บังเอิญได้ไปอ่านเรื่องนี้นี่แหละเรื่องของการอาบป่าเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของไฟตอนไซด์ซึ่งจริงๆผมก็รู้มานานแล้วแต่ว่าไม่ได้ไปขุดสักทีว่าไอ้ไฟตอนไซด์เนี่ย มันอะไรบ้าง เพราะว่าไฟตอนไซด์คือสารที่มันมีเป็นพันชนิด แล้วแล้วชนิดไหนมันดีอะชนิดไหนที่มีการศึกษาเยอะล่ะใช่ไหมผมก็ไปค้นมาจนได้อะค้นไปค้นมาก็อ๋อไฟตอนไซด์ที่มันมาจากป่าสนน่ะ coniferous นะครับเป็นป่าสน แล้วในป่าสนเนี่ยโอเคมันจะมีไฟตอนไซด์แบบหนึ่งป่าผัดใบพวก deciduous พวกนี้ก็จะมีอีกแบบหนึ่ง แล้วเราก็เจอว่าในแบบสนเนี่ยมันเป็นอันแรกที่คนเขาศึกษากันนะครับแล้วเขาก็รู้ว่าสารเนี่ยมันมีอะไรบ้างสารที่ศึกษาหลักๆมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไปเจอว่ามันก็มีคนทดลองถ้าเราไปป่าไม่ได้ล่ะเออถ้าไปป่าไม่ได้อะแล้วทำไงอะใช่ไหมครับก็ลองมาดูซิว่าถ้าเราเอาน้ำมันหอมระเหยซึ่งมันก็คือไฟทอนไซด์ที่สกัดมานี่แหละชนิดที่เรารู้ด้วยว่ามันคืออะไร เอามาลองใช้ดูมันจะได้ผลอย่างเดียวกับการที่ไปป่าไหมนะครับเพราะว่าผมก็มีความสงสัยผมไปป่าทุกวันเป็นไปไม่ได้หรอกถูกไหมอย่างดีก็ได้แค่เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วถ้าเราอยู่กรุงเทพเงี้ยเราจะไปป่าตรงไหนอะสวนลุมเหรอร้อนไหมร้อนฝุ่นน่ะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับก็ไปไม่ได้ไปเขาใหญ่มันก็ไปได้นานๆทีใช่ไหมครับแล้วเขาใหญ่มันมีป่าสนไหม ไม่น่าใช่คุณอาจจะได้ประโยชน์เหมือนกันนะแต่ว่าประโยชน์ที่ได้มาจากการศึกษาเนี่ยมันก็คือมีในน้ำมันหอมระเหยของไอ้ตัวโสนฮิโนกินะครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยในเมื่อมันมีการศึกษาเรื่องฮิโนกิ Essential Oil ที่อยู่ในนั้นแล้วมันก็ได้ผลแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรเออผมก็ว่าผมก็จะไปหามันมาใช้เหมือนกันนะเอามาโดนเล่นๆแต่พอเกณย้ายของย้ายอะไรก็ยุ่งๆก็เลยไม่อยากจะซื้ออะไรมาใช้ในตอนนี้นะครับ ขอตัวไปนอนก่อนไม่แน่ใจว่าจะเห็นคำถามไหมวันนี้ไม่น่าเห็นคำถามเพราะว่าผมไม่ได้อ่านคำถามแล้วก็ตอบทุกอันนะครับต้องรอไว้วันอื่นก่อนเดี๋ยวอาจจะมีไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์
นะครับจะได้ให้เมมเบอร์ถามได้เท่านั้นนะเราจะได้ตอบได้ละเอียดก่อนนะครับ tracking ไหมไม่ tracking ครับอาหารเผ็ดรู้สึกแสบท้องนิดๆถ้าเราแสบท้องเราก็ต้องอย่าไปกินมันเนาะถูกไหมอาหารเผ็ดทำปฏิกิริยากับท้องเรายังไงครับอาหารเผ็ดมันเป็นความเจ็บปวดอืมมันก็เหมือนกับคุณเอามีดมากรีดแขนแล้วมันเจ็บอะอย่างนั้นน่ะคืออาหารเผ็ดคือแบบนั้นเผ็ดไม่ใช่รสชาตินะเผ็ดมันคือความเจ็บปวดดังนั้นมันเป็นสิ่งที่ร่างกายเราอะจริงๆเราไม่ได้ชอบนะแต่คนเราเป็นพวก Sadist Masochist เนี่ยชอบโดนทำร้ายอะมันก็ยิ่งชอบของเผ็ดขึ้นเรื่อยๆคือชอบโดนรังแกอะนะครับงั้นการที่แสบเนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาความเจ็บปวดอย่างหนึ่งซึ่งเกิดจากสารที่มันอยู่ในของเผ็ดหรือพริกพวกเนี้ยสารแคปไซซินพวกเนี้ยนะครับมันก็จะมีอาการแบบนั้นขึ้นมาได้นะครับ criteria ในการรักษา diagnosis โรค SLE หน่อยได้ไหมครับอันนี้ไม่น่าได้นะอันนี้ผมว่าคุณน่าจะต้องไปเปิดหนังสือดูซึ่งมันก็มีอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องถามผมเลยนะครับคือผมอะไม่ได้อัปเดตเรื่อง SOE มานานแล้วไม่รู้ว่ายังใช้ criteria แบบ4ใน11ข้อเดิมอยู่หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้มันไม่น่าใช้แล้วมันน่าจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วล่ะแต่อย่างไรก็ตามมันก็น่าจะคล้ายเดิมอยู่คล้ายๆเดิมบ้างนะครับคืออะไรก็แล้วแต่ที่มันหาทางอินเทอร์เน็ตได้ง่ายๆผมแนะนำว่าคุณหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยคือพวก criteria พวกเนี้ยในอินเทอร์เน็ตมันมีอยู่แล้วอะมันง่ายมันไม่จำเป็นต้องใช้หาอะไรนะครับงั้นคุณก็ลองดูมี photo sensitivity มี Mala rash หรือเปล่านะครับ joint pain ก็ต้องเป็น joint แบบไม่ inflammation ไม่ใช่เป็น inflame มี serositis อาจจะเป็นในปากในช่องท้องช่องเยื่อหุ้มปอดอะไรสักอย่างก็ได้อย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องของ hematology ก็จะมีพวก anemia บางอย่างได้เป็น leukopenia เกิดได้ thrombocytopenia ก็เกิดได้อย่างใดอย่างหนึ่ง double strand DNA ANA positive Smith antibody นะขึ้นหรือเปล่านะครับ double strand กับ Smith นี่มันค่อนข้างเฉพาะถ้ามัน positive ขึ้นมาก็น่าจะสงสัยมากที่สุดต่อให้อาการอย่างอื่นมันไม่มีอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วเราก็ต้องดูว่ามันมีเรื่องของกล้ามเนื้อมันมีปัญหาหรือเปล่าในบางคนก็มีปัญหาทางด้านกล้ามเนื้อนะพวกนี้แหละหรือบางคนเขาก็จะมีเรื่องของ antiphospholipid syndrome ซึ่งมันมากับ SLE ในบางกรณีเหมือนกันแต่ว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับมันมีอาการแตกต่างกันไม่ได้แล้วก็การรักษาก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะฮะเช่นถ้าเรามีอาการทางระบบข้อกับกล้ามเนื้อมากๆหน่อยการใช้พวก hydroxychloroquine เนี่ยจะได้ผลมากกว่าอย่างอื่นนะครับ SLE นี่มันก็ไปอวัยวะอื่นได้เช่นถ้าไปสมองก็มี encephalitis ได้ไปไตก็เสียได้นะครับไตวายจาก SLE ก็จะมีเยอะแยะไปให้เราดูนะครับเราก็ต้องตรวจไปตามอวัยวะต่างๆคือสุดท้ายแล้ว SLE เนี่ยมันทำร้ายได้ทุกอวัยวะนะขึ้นอยู่ว่าไปอวัยวะไหนมากกว่านั่นเองความดัน90-55ผิดปกติไหมครับไม่ผิดปกติครับผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าความดันต่ำมันมีจริงหรือเปล่าให้ไปฟังคลิปนั้นดูนะครับให้ไปฟังคลิปนั้นดูแล้วก็ไม่ต้องไปหาทางแก้ไขมันนะบอกไว้ก่อนเลยหลายคนบอกว่าเนี่ยหมอเขาบอกให้กินเบียร์มันจะได้ความดันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับเราความดันต่ำไปนะครับมันไม่มีจริงนะตราบใดก็แล้วแต่ที่เราไม่ได้มีอาการอะไรมันไม่ได้ถือว่าต่ำนะครับเป็นปกติดีอืม ย้ายไปอยู่วันแรกมีความสุขก็ดีนะครับคือเราจะทำยังไงก็ได้เราก็มีความสุขได้ตลอดเวลาเนาะเราไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะเท่าไรนะตรงนี้ Rosie วิ่งได้ก็วิ่งได้เรื่อยๆนะครับยายไม่สบายเขาร้องไห้ตลอดนะครับกระวนกระวายอยู่บ่อยๆทำอะไรไม่ได้เท่าไรนะครับพวกนี้เวลาที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยจะถอยไปเป็นเด็กเหมือนเดิมเลยนะครับคือยังไงเวลาคนเราที่ป่วยเนี่ยเราจะมีภาวะถดถอยนะครับสำหรับบางคนก็กลายไปเป็นเด็กเลยคืองอแงนะครับจะเอาแต่ใจนะจะโวยวายอยากได้นั้นได้นี่นะครับเวลาป่วยนะเวลาหายป่วยก็จะเริ่มดีขึ้นแต่ถ้ามันป่วยบ่อยบางทีก็จะติดไปเป็นอย่างนั้นเลย ต่อให้มันเป็นปกติดียังไงก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่ดีนะครับเออมันแก้ไม่ได้นะมันเป็นวิธีของสภาพร่างกายจิตใจเราที่มันปกป้องตัวเองด้วยการถอยเป็นแบบนั้นนะครับถ้ามันเป็นบ่อยเกินอันนี้จะต้องไปปรึกษาหมอทางด้านจิตเวชดูว่าเขามีวิธีอย่างอื่นช่วยอะไรไหมถ้าถามผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกันนะครับอืมนี่อะไร ไฟเบอร์ที่ขายตามท้องตลาดถ้ากินเป็นเวลานานมีผลข้างเคียงเหมือนยาระบายไหมยาระบายกับพวกเนี้ยคุณกินตลอดเวลาได้นะตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณต้องถ่ายให้ได้คือยังไงก็แล้วแต่การถ่ายเนี่ยสำคัญสุดถ้
ถ้าคุณจะไปกลัวยาถ่ายแล้วคุณไม่กินแล้วสุดท้ายคุณไม่ถ่ายนะอันนั้นอันตรายกว่าการที่คุณกินยาถ่ายทุกวันซะอีกนะครับส่วนไฟเบอร์เนี่ยคุณกินเข้าไปคุณต้องกินน้ำให้เพียงพอไม่ฉะนั้นคุณจะเกิดลำไส้อุดตันได้นะก็ต้องกินมันให้พอเท่านั้นเองนะอืมนี่อะไรวิวด้านหลังวิวต้นไม้ธรรมดานี่แหละครับไม่ได้มีอะไรนะ คุยกับเพื่อนบอกว่าที่อิตาลีปรับหลักสูตรนสพให้ขึ้นคลินิกตั้งแต่ปี3ก็ดีครับถ้าที่อเมริกาก็ต้องตั้งแต่ปี1เลยอเมริกาก็เรียน4ปีปีแรกก็จะสามารถได้เจอคนไข้เลยตั้งแต่แรกนะครับแต่อาจจะไม่ใช่เป็นเจอแบบเหมือนเมืองไทยที่ต้องไปดูรับผิดชอบคนไข้นะอันนี้อาจจะมีการดูแลคนไข้ที่เป็นผู้ป่วยนอกแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆระยะยาวดูว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับอันนี้ผมว่ามันก็ดีนะอืม คือการเรียนหมอเนี่ยของที่อเมริกามันจะต่างจากไทยอย่างหนึ่งของไทยอ่าเรียน6ปีแล้วจบ6ปีเนี่ยบางคนไม่ต้องไปทำอะไรอีกเลยแล้วก็อยากจะเป็น general practitioner หรือเป็นหมอทั่วไปก็ได้นะครับแต่ที่อเมริกาเนี่ยคุณจบ4ปีคุณยังต้องไปต่ออะไรสักอย่างอยู่ดีนั่นแหละมันไม่มีใครจบหมอ4ปีแล้วจะไปทำงานหมอได้เลยตั้งแต่แรกนะดังนั้นบางคนจะบอกว่าเฮ้ยอเมริกาทำไมเขายังเรียนหมอได้4ปีแล้วจบเลยทำไมเมืองไทยต้องเรียน6ปีด้วยนะครับ เหตุผลมันก็เพราะอย่างนี้ครับเขาเรียน4ปีจบเขาต้องไปเรียนต่อไม่ใช่4ปีจบแล้วจบเลยนะครับพวก4ปีของอเมริกาที่จบแล้วจบเลยเนี่ยคือมันไม่ได้ไปทำหมอไปทำอย่างอื่นเขาเรียนเอาความรู้หมอเพื่อเอาไปทำอะไรสักอย่างอื่นหรือบางคนก็อยากจะได้ตัวย่อ MD ติดไว้ที่เชื่อที่เสื้อหรือที่ชื่อเท่านั้นเองนะฮะนั่นแหละคนเป็นเบาหวานแพ้เมทฟอร์มินต้องฉีดอินซูลินแทนถ้าไม่ฉีดคุมน้ำตาลคุมแป้งแทนได้ไหมครับไม่น่าได้ครับ เบาหวานชนิดที่2มีสิทธิ์หายได้ไหมครับถ้าถึงขั้นต้องฉีดอินซูลินบอกได้เลยว่าไม่มีทางหายครับนะแล้วจริงๆถ้าเกิดว่าคุณแพ้เมทฟอร์มินแล้วการแพ้เมทฟอร์มินเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสาเหตุที่เราต้องไปใช้อินซูลินนะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีหลายอย่างที่คุณต้องคิดคือคุณแพ้แน่หรือเปล่าหรือเป็นผลข้างเคียงถ้าแพ้เนี่ยหมายความว่าคุณกินเข้าไปแล้วเป็นผื่นขึ้นหน้าบวมปากบวมหายใจไม่ออกอย่างเงี้ยแพ้ของจริง ถ้าเกิดกินไปแล้วคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียเนี่ยไม่ใช่แพ้นั่นคือเป็นอาการปกติของการกิน Metformin กินไปเรื่อยๆมันก็จะชินไปเองแล้วมันก็จะหายนะครับทีนี้โดยปกติถ้าคุณกิน Metformin ไม่ได้ไม่ว่าคุณจะแพ้หรือคุณจะเป็นผลข้างเคียงเราก็มียากินตัวอื่นที่มันใช้ได้เออนะครับเช่นยากลุ่ม Sulfonylurea นะครับยากลุ่มSGLT2 inhibitor ซึ่งเดี๋ยวนี้มันเป็นยาที่ค่อนข้างดีที่เรากินได้นะครับ ก็ใช้ตัวพวกนั้นแทนก็ได้ยังไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้อินซูลินแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่หมอเขากระโดดจากยาธรรมดาเนี่ยมาเป็นอินซูลินทันทีตั้งแต่แรกมันแปลว่าคุณมีน้ำตาลสูงมากๆสูงมากๆเลยตั้งแต่แรกมันแปลว่าอะไรถ้าน้ำตาลสูงมากตั้งแต่แรกจนกระทั่งต้องใช้อินซูลินมันแปลว่าคุณเป็นเบาหวานมานานมากแล้วคุณไม่เคยคุมมันได้เลยแล้วการที่คุณเป็นมานานมากแล้วคุมมันไม่ได้เลยเนี่ยมันแปลว่าเบาหวานของคุณนั้นไม่มีทางหาย นะครับคนเราเนี่ยจะมารู้ตัวว่าเป็นเบาหวานพวกเนี้ยถึงขั้นต้องใช้อินซูลินอะส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเบาหวานมาหลายปีแล้วแต่คุณไม่รู้มันเองนะครับแต่คุณไม่รู้หรือบางคนรู้แต่ไม่คุมมันตั้งแต่แรกโดยที่มีข้ออ้างต่างๆนานาว่าคุมพยายามแล้วน้ำตาลมันยังสูงอยู่ดีพวกนี้นี่แหละถือว่าไม่ได้คุมสุดท้ายก็เลยต้องฉีดอินซูลินนะฮะแต่ถามว่าตอนนี้ถ้าเราอยากจะกลับมาดูแลตัวเองลดการกินคาร์โบไฮเดรตมันจะมีประโยชน์ไหมคำตอบก็คือมี นะครับมีมากเลย มันจะทำให้คุณลดปริมาณอินซูลินที่คุณใช้ได้นะครับเพราะว่าอินซูลินมันจะต้องใช้ตามปริมาณคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลที่ร่างกายคุณมี ถ้ามันมีเยอะก็ต้องใช้เยอะถูกไหมครับและอินซูลินผลข้างเคียงก็คือมันทำให้คุณน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่คุณไม่ใช้มันก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช้น้ำตาลคุณสูงตลอดเวลาคุณก็จะเกิดปัญหากับเส้นเลือดต่างๆก็จะมีโรคไตโรคตาโรคสมองโรคหัวใจตามมาได้แล้วไอ้ของพวกนั้นถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นเบาหวานอยู่ด้วยยากที่จะรักษาได้นะครับดังนั้นกรณีนี้ผมสรุปง่ายๆเลยว่าของคุณเนี่ยไม่น่าจะหายนะครับเบาหวานไม่น่าจะหายกลับไปคุมอาหารให้ดีมันยังมีประโยชน์มากอยู่นะครับมันจะมีโอกาสที่จะสามารถลดอินซูลินได้แล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่คุมแบบเต็มที่จริงๆคือแบบตั้งใจจริงแหละ ออกกำลังกายทุกวันนะครับทั้งยกเวททั้งวิ่งทั้งแอโรบิกครบทุกอย่างคัดสรรอาหารทำอาหารเองทุกมื้อนะครับเอาอาหารที่เป็นอาหารต้นทางคือเป็นพวกผักพวกเนื้อพวกอะไรเงี้ย
มาทำเองโดยที่คุณไม่ปรุงอะไรมาสักอย่างเลยนะแล้วก็ไม่ไปกินข้าวข้างนอกไม่ไปกินของหวานไม่ไปกินของกินเล่นทั้งหมดแล้วดูแลตัวเองแบบดีจริงๆอย่างเงี้ยคุณมีสิทธิ์ที่คุณจะสามารถลดอินซูลินลงมาได้แล้วเผลอๆคุณอาจจะหยุดการใช้อินซูลินแล้วมาใช้เป็นยากินตัวอื่นที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็ได้นะครับคุณอยากจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้เป็นคุณที่เลือกได้เลยนะครับเพราะว่าเบาหวานมันไม่ใช่โรคที่คนเก่งในการรักษามันคือหมอแต่คนเก่งในการรักษาคือคุณนะครับดังนั้นคุณสามารถเลือกตัวเองได้นะ ปล่อยลูกโป่งกับจุดพลุฉลองการย้ายมาอยู่ห้องใหม่หรือยังยังครับทำไมถึงเลือกเรียนผู้ป่วยไอซียูทีแรกนี่เคยตอบไปแล้วนะครับต้องลองย้อนไปหาดูนะครับอืมน่าจะอยู่ในคลิปสักคลิปหนึ่งนั่นแหละผมตอบไปหลายทีแล้วมันเป็นอะไรที่มันได้รู้หลายอย่างดีนะครับคือผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นหมอเนี่ยมันจะต้องรักษาได้ทุกโรคถ้าเป็นไปได้นะหรืออย่างน้อยก็ต้องได้หลายโรคนะครับแล้วถ้าคนที่ดูแลคนไข้หนักได้มันน่าจะเท่ดีนะครับผมก็เลยอยากจะเรียนอันนั้นเป็นเหตุผลหลักๆอย่างหนึ่งตอนนี้ผมฉีดวัคซีนโควิดของอะไรของ Pfizer ครับ ผมเพิ่งฉีดไปเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วเองซึ่งเดี๋ยวนี้ผมก็จะฉีดปีละครั้งก็จะรอประมาณเดือนตุลาเดี๋ยวไปฉีดพร้อมกับไข้หวัดใหญ่ในตอนนั้นนะต้นไม้สบายตาใช่ครับอยากเพิ่มความคิดสร้างสรรค์มีวิธีแนะนำอะไรไหมลองไปเรียนพวกศิลปะดูอะไรก็ได้ที่เป็นศิลปะอันนั้นจะช่วยคุณได้มากเลยนะครับอาจจะไปดูหนังสือศิลปะนะอะไรที่มันเป็นความคิดใหม่ๆที่เขาคิดกันนะวาดรูปหัดทำอะไรที่มันออกนอกกรอบบ้างนะครับ อะไรที่เราทำอยู่ทุกวันคุณลองทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากทุกวันเช่นถ้าคุณต้องเดินทางไปโรงพยาบาลเดินทางไปที่ทำงานด้วยทางเนี้ยทุกวันคุณลองเปลี่ยนทางดูนะถ้ากลัวรถติดคุณก็ไปวันหยุดลองวันหยุดวันนี้เราว่างใช่ไหมเราลองเดินทางไปอีกทางหนึ่งที่ทำให้เราไปถึงที่ทำงานได้เหมือนกันนะครับแล้วหัดไปในสถานที่ใหม่ๆที่คุณไม่เคยไปอะไรก็ได้ที่คุณไม่เคยไป ที่มันคุ้นเคยความคุ้นเคยความเดิมๆเนี่ยแหละที่จะเป็นตัวปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์ของคุณอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่ามันทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกแล้วมันต้องทำแบบเนี้ยฉันทำมาอย่างนี้ตั้งนานแล้วไอ้นี่แหละที่มันตัวปิดกั้นความคิดของคุณนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเปิดใจเสียจนมันประหลาดไปนะเช่นผมไปลง TikTok ว่าเฮ้ยใช้ทองแดงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผลหรอกใช้ CDS ไม่ได้ผลคุณรู้ไหมว่ามีคนมาตอบผมว่าไง หมอทดลองกับตัวเองหรือยังหมอต้องเปิดใจการแพทย์เนี่ยมันไร้สาระมันเก่าไปแล้วเราต้องใช้ของใหม่ๆไอ้พวกเนี้ยคือเพี้ยนน่ะถูกไหมมันเพี้ยนมันไม่ถูกต้องมันเป็นความรู้ที่ใครๆเขาก็รู้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วทองแดงใส่แล้วสุขภาพดีมันไม่มีทีไม่งั้นพวกอะไรอะช่างไฟฟ้านี่คงเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดในโลกไปแล้วถูกไหมเราคงจะมีงานออกมาบอกแล้วว่าเฮ้ยถ้าคุณทำงานนะผมอยากให้ลูกโตไปเป็นช่างไฟฟ้ามันจะได้จับทองแดงทุกวันมันจะได้แข็งแรง สุขภาพก็จะได้แข็งแรงไม่เป็นโรคเจ็บป่วยอะไรเลยแต่มีใครอยากจะให้ลูกตัวเองเป็นช่างไฟฟ้าไหมหรือมีดาราคนไหนฉันอยากสุขภาพดีฉันไม่เอาทองแดงมาพันรอบบ้านเลยดีกว่าไม่มีใช่ไหมดังนั้นน่ะเราไม่ต้องไปเปิดใจขนาดนั้นนะครับเราก็แค่มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆโดยที่เราลองทำอะไรใหม่ๆบ้างหากไปในที่ที่เราไม่เคยไปนะครับเดินทางในที่ที่ไม่เคยเดินทางมันจะได้สร้างอะไรที่เป็นการบอกสมองเราว่าเฮ้ยมันมีทางใหม่นะเราจะใช้ทางเดิมตลอดเวลาไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ กินน้ำเต้าหู้เยอะเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเต้านมไม่จริงครับอันนี้คือหลายคนพูดมาบ่อยๆนะมันไม่จริงเลยนะครับไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยนะอืมเนี่ยใส่ทองแดงสุขภาพดีพวกนี้คือเขาเอาไปหลอกคนรากหญ้านั่นแหละคนรากหญ้าเนี่ยจริงๆเหตุผลที่เขาเป็นแบบนั้นแล้วเขาโดนหลอกง่ายมากนะมันก็ส่วนหนึ่งเป็นการที่เขาขาดการศึกษานี่อันแรกเลยอันที่สองเนี่ยบางคนแม้จะมีการศึกษานะแต่ว่าเขาขาดโอกาสในการรักษาเพราะว่าเวลาที่เขาไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะบางทีก็เจออาจจะโชคร้ายเจอหมอไม่เก่งนะครับรักษาไม่หายหรืออะไรอย่างเงี้ยไปหาหมอก็ได้ยาเดิมมาไม่เห็นมันจะหายสักทีเลยเขาก็พยายามจะขวนขวายหาอะไรใหม่ๆมาใช้เพราะเขาคิดว่าหมอเนี่ยรักษาเขาเพื่อจะเลี้ยงไข้หมอได้ตังค์หมอก็เลยออกมาพูดว่ามันไม่ดีนะครับ เชื่อฝังหัวเพราะว่าตัวเองเคยมีประสบการณ์แบบนี้ดังนั้นเวลาที่เขามีคนมาเสนอทางใหม่ๆให้เช่นทองแดงมารักษาได้กิน CDS มารักษาโน่นนี่ได้เขาก็เลยเชื่อสิครับเพราะว่าเขาไปหาหมอมาแล้วมันไม่หายนะครับจริงๆถามว่าเขาหาหมอไม่หายเพราะอะไร
บังเอิญอาจจะเป็นหมอเนี่ยวิเคราะห์ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็เจอแต่หมอที่อาจจะไม่ซ้ำหน้ากันมันก็เลยไม่ได้เจอโรคที่มันแก้ไขได้ก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นมานะครับนี่แหละแล้วสำหรับผมนะมันก็อาจจะเป็นเรื่องพวกนี้ทำให้เขามีปัญหาขึ้นมาได้นะครับแต่การศึกษาบางทีมันก็เป็นพิษในตัวเองมันได้นะอย่างเช่นหมอที่ออกมาต่อต้านวัคซีนหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่มีการศึกษาน้อยเลยนะการศึกษาเยอะนะครับบางคนก็โอ้โหจบปริญญาใบพิเศษด้วยอะจบด้านอันนี้แล้วก็ไปจบอีกอย่างหนึ่งนะครับบางคนไปจบมาจากต่างประเทศนะเป็นตำแหน่งวิชาการใหญ่โตนะครับก็ยังเห็นมีการต่อต้านวัคซีนค่อนข้างเยอะถามว่าทำไมคนพวกนี้เขาถึงต่อต้านวัคซีนนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคนเหล่านี้โดยพื้นฐานของสภาพจิตใจเนี่ยมีความดื้อในตัวเองอยู่แล้วคือเขาเป็นคนที่ไม่ยอมคนแล้วก็ไม่ต้องการให้มีใครมาบังคับนะครับแล้วที่สำคัญคือต้องการชื่อเสียงอย่างหนึ่งคนพวกนี้อาจจะบอกว่าผมไม่ต้องการชื่อเสียงผมมีชื่อเสียงเยอะแยะอยู่แล้วไม่ต้องการนะถามว่าทำไมนะครับทำไมผมรู้ว่าเขาต้องการชื่อเสียงนะครับอย่างแรกก็นะครับคือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ย มีคนมาให้ความสำคัญเราจะชอบนะครับแล้วคุณลองคิดดูสมมุติในช่วงโควิดระบาดมากๆนะครับแล้วมีคนมาฟังมีคนอยู่2-3คนนะครับที่จะมาช่วยนำเรื่องของโควิดแล้วก็แก้ไขภาวะนี้ให้ได้นะแล้วแข่งกันอยู่3คนแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะไปเลือกคนนี้แล้วเหลืออีก2คนไม่โดนเลือกนะครับคุณคิดว่า2คนเนี้ยตอนแรกเข้ามาตรงนั้นทำไม เขาต้องการจะช่วยคนเขาพยายามทำผลงานให้ตัวเองเป็นที่ประจักษ์ที่เห็นที่ยอมรับนะครับแต่ว่าเขาทำเต็มที่แล้วมันดันไปเลือกอีกคนหนึ่งอะการที่เขาพยายามทำให้ตัวเองเป็นที่เห็นที่ประจักษ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาต้องการเป็นผู้นำต้องการทำให้คนอื่นเขาเห็นแต่มันดันไม่โดนเลือกเขาดันไปเลือกคนอื่นแล้วมันก็เลยฝังใจอยู่ส่วนหนึ่งแล้วว่าตัวเองมันไม่ดัง นะครับถึงแม้ว่าตัวเองจะบอกว่าตัวเองไม่ต้องการดังก็ตามนะครับมันลึกๆอยู่ในหัวเขาการแสดงออกเป็นแบบนั้นอันนี้อันที่1นะครับทีนี้ต่อมาพอมีความอยากต้องการชื่อเสียงอยู่ในตัวแล้วเขาไม่ต้องการให้ใครมาบังคับที่สำคัญคือไม่ต้องการให้ไอ้คนที่ถูกเลือกเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดนโยบายแล้วมาบอกให้เขาทำคุณลองคิดง่ายๆถ้าเกิดคุณกับเพื่อนคุณแล้วไปแย่งงานอะไรสักอย่างกันแล้วเขาเลือกเพื่อนคุณไปทำงานนะครับ คุณก็อยู่ในที่ทำงานเดียวกันแต่คุณตำแหน่งน้อยกว่าแล้วเพื่อนคุณมาสั่งคุณทั้งที่งานนั้นนะคุณอยากได้มากเลยแต่คุณไม่ได้แล้วเพื่อนคุณได้คุณจะทำให้เพื่อนไหมถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนรักยังไงก็ตามนะครับคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่อยากจะทำงานนั้นให้เพื่อนเพราะว่ามันแย่งกันนี่หว่าเพื่อนมันได้ไปฉันไม่ได้นะครับเออมันจะมีความรู้สึกอย่างเงี้ยอยู่ในหัวคนพวกเนี้ยนะครับ แล้วไม่ใช่แค่นั้นมันจะมีความต้องการไอ้นี้ไม่อยากโดนบังคับนะแต่มันก็โดนบังคับให้ทำตามโดนบังคับให้พูดตามแต่เขาไม่ยอมทำสักพักหนึ่งพอไปเจอเรื่องของวัคซีนมันมีคนที่เขาออกมาพูดแล้วเขาดังอย่างเช่นไปดูจอห์นแคมเบลมาโอ้โฮตอนแรกไม่มีคนฟังเลยพอพูดเรื่องต่อต้านวัคซีนพูดเป็นล้านเลยนะครับคลิปหนึ่งคนหนึ่งดูเป็นแสนต่อวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วลงทุกวันนะครับคุณรู้ไหมว่าถ้าลงทุกวันแล้วได้ขนาดนั้นนะรายได้ขนาดไหน บอกเลยนะรายได้เดือนละประมาณ4-5 ล้านบาทนะครับต่อเดือนนะแค่ทำแบบนั้นเลยแล้วคุณคิดว่าคนที่ได้เงินเดือน4-5 ล้านบาทต่อเดือนเขาจะเลิกทำไหมไม่มีทางถ้าเกิดเขากลับใจมาทำเป็นทางปกติเงินเดือนตรงนี้หายหมดเลยไม่มีทางนะครับแล้วการที่เราเป็นอยู่ในแบบนี้ในประเทศไทยมีตำแหน่งใหญ่เจอคนแบบนี้เขาทำแล้วมันได้ผลดีมีคนฟังมีโอกาสได้ชื่อเสียง แล้วเขารู้ว่าถ้าเขาทางปกติเนี่ยมันไม่ได้หรอกเพราะว่าก็ต้องไปเลือกไอ้คนนั้นเป็นหัวหอกเขาไม่มาเลือกเราดังนั้นไปทำทางที่มันตรงข้ามเลยดีกว่าก็เลยมีความคิดนั้นอยู่ในหัวแต่ก็ยังมีความดีอยู่ในตัวคือแบบไม่ทำอย่างนั้นมันอาจจะไม่ถูกต้องเพราะว่าความรู้มันยังไม่ชัดเจนใช่ไหมครับแล้วเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลยไปตามฟังไอ้คนพวกนี้เรื่อยๆแล้วไปดูข้อมูลของพวกต่อต้านวัคซีนที่เรื่อยๆดูเรื่อยๆดูเรื่อยๆจนกระทั่งมันอินเข้าไปเลยพอมันอินมันใช่มันเชื่อหลังจากนั้นแหละเปลี่ยนเลย นะครับก็เลยกลายเป็นคนต่อต้านวัคซีนแบบเต็มตัวและด้วยความหิวแสงของตัวเองตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับประกอบกับการที่ตัวเองมีความเชื่อบางอย่างนะครับใช้ความเก่งของตัวเองในทางที่มันสามารถให้เหตุผลกับการกระทำของตัวเองได้มันเลยกลายเป็นคนแบบนี้แล้วคนแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีทางย้อนกลับอีกแล้วมันไปแล้วไปเลยนะครับแล้วจะเป็นหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจมากๆของโลกเราด้วยเวลาที่
เรามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่วัคซีนอาหารเสริมหรือเรื่องความเชื่ออะไรอย่างอื่นๆอีกก็แล้วแต่ถ้ามีคนเก่งระดับนี้ที่มันหัวมันไปทางนั้นแล้วเนี่ยมันไม่มีทางย้อนกลับแล้วคนพวกนี้จะดื้อไม่มีทางยอมมันก็จะออกไปเรื่อยๆพูดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีกดังนั้นคุณจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องอย่างเงี้ยวนไปวนมาวนไปวนมานะครับปัญหาก็จะตกอยู่ที่พวกเราซึ่งก็จะบอกว่าขนาดหมอยังเห็นไม่ตรงกันเลยแล้วเราจะเชื่อใครดีนะครับถ้าเกิดคนไหนที่เป็นคนที่เชื่อคนง่ายใช้ประสบการณ์เก่าเป็นคนรากหญ้าแล้วเคยมีประสบการณ์ว่าไปหาหมอแล้วมันไม่หายนะไอ้พวกเนี้ยจะเลือกเชื่อหมอประหลาดแบบนี้นะครับแต่คนไหนที่ยังพอมีความเป็นคนยังมีความคิดอยู่บ้างเนี่ยก็จะเริ่มเอะใจแปลกๆมันไม่น่าใช่นะไอ้คนพวกนี้นี่แหละที่เป็นเป้าหมายของผมเพราะว่าผมต้องการจะทำให้เขารู้สิ่งที่มันถูกต้องที่แท้จริงแล้วทำให้เขาไม่ไขว้เขวไปกับข้อมูลที่ผิดเพราะว่าอะไรคนแบบนี้ถ้าคุณได้ยินเรื่องที่ผิดๆตลอดเวลาจะเกิดอะไรขึ้น illusory truth ความจริงที่เป็นเรื่องลวงหลอกแล้วฟังไปเรื่อยๆมันเข้าไปในส่วน parietal cortex ที่ผมพูดแล้วหลังจากนั้นแหละมันจะเป็นความชินเป็นปุ่มอัตโนมัติของคุณพอได้ยินเรื่องนี้ปุ๊บมันต้องเป็นแบบนี้อันนี้อาหารเสริมอันนี้ต้องดีแน่นอนคนพวกนี้จะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงได้ถ้าคุณเข้าไปให้ความรู้ของเขาตั้งแต่แรกแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้เขาคิดแบบนั้นไปเรื่อยๆแล้วมันถอยไม่ได้แล้วนะครับเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่เราเจออยู่เรื่อยๆเนาะ ดารามาพูดถึงนะคือในแง่ลบก็เป็นแบบนั้นนะคุณเอสใช่ไหมฮะก็แล้วแต่เขาเนาะคือสำหรับผมก็ยังมองว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกันอยู่ดีแต่ถ้าเกิดเขามองว่ามันเกี่ยวอันนั้นก็แล้วแต่เขาซึ่งคนเหล่านี้ก็มักจะบอกเราว่าคุณไม่เจอกับตัวเองนี่คุณก็เลยพูดได้คำพูดคำเนี้ยมันใช้ในทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะครับไม่อย่างนั้นนี่นะโลกเราก็จะวุ่นวายไม่งั้นเราไม่ต้องมีวิทยาศาสตร์ไม่ต้องมีวิจัยกันตั้งแต่แรกเลยดีกว่านะครับใครเห็นยังไงก็มาพูดอย่างนั้นไปเลยไม่ดีเหรอ เออถ้าคุณจะทำแบบนั้นนะมันจะต้องย้อนกลับไปเป็นสมัยก่อนซึ่งเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมสมัยก่อนอะตอนที่มันมีข่าวสารไม่ค่อยถึงกันมันจะมีช่องทีวีอยู่ไม่กี่ช่องเองถูกไหมครับแค่นั้นเลยมีมีไม่กี่ช่องแล้วข้อมูลที่ออกมาทางข่าวสารเนี่ยจะต้องมีการควบคุมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารู้ไงครับว่าจะมีคนปล่อยข้อมูลเท็จออกมาทางพวกนี้ได้ดังนั้นจึงมีการควบคุมให้มันถูกต้อง แต่พอมีการควบคุมแบบนั้นน่ะมันก็จะมีกลุ่มคนบางคนที่อยากจะปล่อยข้อมูลที่ตัวเองอยากจะปล่อยอะทั้งๆที่ไม่รู้มันเท็จมันจริงแต่ตัวเองเชื่อว่ามันจริงอะออกมาให้ได้ก็จะมาต่อต้านว่าเฮ้ยเนี่ยสื่อมันควบคุมแบบนี้ไม่ได้มันผิดอย่างงั้นอย่างงี้นะครับก็จะต่อต้านมาตลอดแล้วพอเขามีช่องทางของตัวเองเมื่อไหร่แล้วก็คราวเนี้ยออกมาแบบเยอะแยะไปหมดก็จะเป็นข้อมูลที่มันผิดพลาดต่างๆออกมานะครับได้นะและในทางวิทยาศาสตร์เราก็รู้ดีว่ามันมีเรื่องพวกนี้ขึ้นมาได้เราจึงต้องมีการวิจัยไงครับ เราจะมาใช้ความรู้สึกของผู้ทำวิจัยว่าเอ้ยมันต้องเป็นแบบนี้แหละไม่ได้มันต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นชัดเจนแล้วว่าทำไมยังไงนะครับดังนั้นสมัยก่อนมีคนอ้างบอกว่ามีงานวิจัยรับรองเรายังพอเชื่อได้บ้างแต่เดี๋ยวนี้มีงานวิจัยรับรองแล้วเชื่อไม่ได้นะเราต้องเอางานวิจัยมาอ่านด้วยว่ามันทำได้ดีหรือเปล่าเออเหมือนอย่างที่ไอ้หมอเนี่ย2 คนนะครับเขาอ้างงานวิจัยอันหนึ่งนะที่ญี่ปุ่นเนี่ยใช่ไหมมีคนตายจากโรคมะเร็งสูงขึ้นถามว่ามันใช้ไอ้วัคซีนโควิดเนี่ยมาเป็นตัวบอกว่าเฮ้ยวัคซีนโควิดมันทำให้มีคนตายจากโรคมะเร็งสูงขึ้นจากงานวิจัยนั้นสรุปอย่างนั้นได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ผมเคยเอามาอ่านให้ฟังแล้วครับว่ามันพลาดตรงไหนที่สรุปอย่างนั้นไม่ได้ นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าศาสตราจารย์คนนี้หรือว่าหมอคนไหนก็แล้วแต่ที่เอางานวิจัยชิ้นนี้ออกมาบอกแล้วบอกว่ามันมีงานวิจัยรองรับนะว่าวัคซีนโควิดมันทำให้เกิดแบบนี้ได้ถ้าเขาอ่านงานวิจัยตัวนี้จริงนะมันมี2ประเด็นประเด็นแรกมีอคติอยู่แล้วตั้งแต่แรกจึงสรุปแบบนั้นประเด็นที่2คือจงใจอ่านงานวิจัยให้มันออกมาในทางที่ตัวเองต้องการฟังเท่านั้นโดยไม่สนใจว่ามันจะถูกหรือมันจะผิดหรือมันจะสรุปได้ยังไงก็แล้วแต่มีแค่นี้เลยนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวนี้เราต้องระวังในการอ่านงานวิจัยเราต้องรู้ด้วยว่ามันคืออะไรนะครับเพราะงั้นผมก็เลยเอามาอ่านให้คุณฟังอยู่เรื่อยๆนี่แหละนะครับสมัยก่อนมีควบคุมทีวีใช่มันก็ต้องรอควบคุมนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะอย่างนี้นะแล้วเผลอๆรู้แล้วป่ะเผลอๆอาจจะเป็นหมอบางคนเนี่ยไปกรอกหูดาราคนเนี้ยอยู่เรื่อยๆว่าผมว่าน่าจะเป็นจากวัคซีนนะคุณหาอย่างอื่นไม่เจอต้องเป็นจากวัคซีนแน่ๆเลยแล้วคุณฟังบ่อยๆประกอบกับคุณเพิ่งเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยคุณจะเชื่อใครอะก็ต้องเชื่อคนที่คุณฟังบ่อยถูกไหมฮะ
อ่าถึงแม้ผมจะเป็นรุ่นพี่โรงเรียนเขาก็แล้วแต่นะซึ่งผมก็อาจจะเห็นต่างจากเขานะครับก็เนาะแล้วแต่คนส่วนหมอคนหนึ่งที่ออกมาต่อต้านวัคซีนดังๆเลยเนี่ยคนหนึ่งก็ดันเป็นรุ่นพี่โรงเรียนผมซะอีกนะฮะคือส่วนตัวผมก็ไม่รู้จักเขาอะนะแต่รู้แต่ว่าเขาเป็นคนแรงๆตั้งแต่แรกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเสียเวลาที่จะไปคุยด้วยคนที่อยู่โรงเรียนเดียวกันไม่ได้แปลว่าจะต้องรักกันเสมอไปเราเกลียดกันก็ได้นะครับ คือผมเห็นถ้าในเรื่องวัคซีนผมเห็นก็ไม่ตรงกับเขาอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับแต่ถ้าในเรื่องของความเป็นศิษย์เก่าอะเราก็คุยกันอย่างอื่นได้นะถ้าไม่ใช่เรื่องนี้เราคุยกันได้หมดแล้วแหละนะไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วเราต้องแยกเรื่องให้เป็นเวลาที่เราคุยกับคนคนหนึ่งเนี่ยเราจะใช้มุมมองอย่างเดียวของเขาในการที่เราจะชอบหรือเราจะเกลียดเขาไม่ได้นะครับเช่นสมมุติว่าเอาง่ายๆสมมติคนในครอบครัวผมอย่างเงี้ยคนหนึ่งเห็น ชอบพรรคการเมืองพรรคหนึ่งผมชอบอีกพรรคหนึ่งแล้วชอบไม่ตรงกันเลยนะครับแล้วเราก็จะเถียงกันเรื่องนี้บอกเฮ้ยไม่ได้ต้องพรรคของเรานะพรรคของแกนี่มันขี้โกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราจะถือว่าไอ้คนคนนั้นอ่ะเป็นคนไม่ดีทุกอย่างที่เขาพูดมาต้องผิดหมดมันไม่ได้ถูกไหมครับโอเคเราอาจจะไม่เห็นด้วยเรื่องของการเมืองเรามีมุมมองของเรามันไม่ถูกต้องในมุมมองของเรานะครับแต่มุมมองของเขามันอาจจะบอกว่าถูกต้องแต่ถ้าเขาพูดเรื่องอื่นล่ะเช่นว่าเนี่ย รถนะมันจะต้องระวังตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียถ้าเราไปติดเรื่องของการเมืองว่าเขาพูดเรื่องการเมืองไม่ดีนะครับเราก็มองว่าไอ้เรื่องรถของเขาพูดมั่วอย่างนั้นแหละไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้นะบางทีเราต้องแยกเรื่องให้เป็นแล้วการแยกเรื่องแบบนี้มันยากมากนะครับเพราะหลายคนเนี่ยมันจะติดแบบเนี้ยคือเขาเป็นคนไม่ดีคือเขาเคยเป็นนักโทษมาก่อนทุกๆอย่างที่เขาทำมันต้องไม่ดีเราต้องไม่จ้างเขาก็ไม่ใช่เกิดว่าเขามีความสามารถทางด้านวาดรูปศิลปะเก่งสักเก่งอย่างเงี้ย เราก็ต้องแยกเป็นเรื่องๆนะไม่ใช่เอาทุกอย่างมารวมกันนะครับเหมือนองคุลิมานน่ะคุณเคยดูไหมล่ะเป็นมหาโจรมาก่อนแต่สุดท้ายก็มาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นว่าเป็นโจรองคุลิมานมันยังไงก็ต้องเป็นโจรยังไงไม่มีทางกลับใจได้หรอกทำทุกอย่างยังไงทุกอย่างที่เขาทำมันต้องเลวหมดเลยไม่ต้องรับบวชเลยตั้งแต่แรกจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะมีปัญหาถูกไหมนี่แหละขอบคุณคุณณัฐไทยนะครับที่สนับสนุนมานะครับอืม ใช่ฟังเรื่อยๆมันเหมือนโดนล้างสมองคือคนพวกนี้เวลาฟังเรื่องเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันจะโดนสะกดจิตโดนล้างสมองคุณจะมีหน้าที่จะต้องรู้ให้ได้ว่าคุณกำลังโดนอยู่หรือเปล่าถ้าคุณโดนอยู่เนี่ยก็สนุกนะฮะทัศนคติกว้างมันผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็สามารถทำได้เนาะคือเราต้องมีความคิดหลายๆอย่างคือตัวเองผมเองสมัยก่อนก็ติดเหมือนกันแหละที่บอกว่าเออถ้าคนคนหนึ่งเขาทำอะไรไม่ดีเราก็ต้องมองว่าเราอาจจะไม่ชอบเขาในเรื่องนั้นแล้วเราก็พาลไปว่าทุกๆอย่างที่เขาทำอะมันไม่ดีสักเรื่องหนึ่งนั่นแหละแล้วคุณรู้ไหมว่าอะไรที่เดี๋ยวเนี้ยมันสอนคุณได้มากที่สุดนอกเหนือจากที่ผมเล่าไป ตัวร้ายคุณเคยดูละครตัวร้ายหลายๆครั้งไหมเออตัวร้ายหลายๆครั้งเนี่ยบางทีสิ่งที่เขาทำน่ะคุณอาจจะไม่ชอบคุณอาจจะเกลียดตัวอิจฉาตัวร้ายไงมันไม่ดีแต่มันมีมุมที่มันดีมากๆของมันคุณดูอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างเงี้ยเซอรัสเนปคือคุณถ้าคนไม่ได้ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ก็อาจจะไม่อินนะเนาะแต่ถ้าเกิดคุณเคยดูอะเซอรัสเนปอย่างเงี้ยสเนปนี่เป็นคนที่แบบแฮร์รี่มันเกลียดมากเลย มันอะไรก็แบบต่อต้านไปหมดชอบไปแกล้งเขาอย่างเงี้ยนะครับโหดร้ายอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาเป็นคนที่รักแม่แฮร์รี่มากอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาทำทุกอย่างจริงๆก็เพื่อป้องกันไม่ให้แฮร์รี่มันเป็นอะไรขึ้นมาแต่เขาก็อาจจะด้วยความที่อิจฉาเจมส์พอตเตอร์คือแบบไอ้เจมส์กับลิลลี่นี่มันได้กันนะครับเป็นภรรยาสามีกันแต่มันไม่ได้อะทั้งที่มันรักมากกว่านะครับแต่มันก็ยังจะยืนยันจะปกป้องแฮร์รี่แต่ว่ามันก็แบบปกป้องออกหน้าออกตาไม่ได้เพราะมันเกลียดพ่อมันอย่างเงี้ยอยู่อะโดนแกล้งตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยใช่ไหมถึงแม้มันจะดูเหมือนเป็นตัวร้ายแต่มันมีมุมมองที่มันดีของมันด้วยเราจะเอาสิ่งที่เขากระทำมาอย่างหนึ่งเป็นการที่แบบเราเกลียดเขาทุกอย่างมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยใช่ไหมหรือหนังเรื่องอื่นอะไรก็แล้วแต่ หรือแบบตัวเรื่องอะไรอะ Thor อย่างเงี้ยน้องมันอะใช่ไหมที่ดูเหมือนจะเป็นตัวร้ายมันก็มีส่วนที่มันดีของมันเราจะแบบไปบอกว่าเฮ้ยคนคนหนึ่งร้ายเรื่องหนึ่งมันจะต้องร้ายมันทุกเรื่องมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับถ้าเราเป็นคนที่บอกอย่างนั้นนะหรือมองอย่างนั้นนะคนคนนี้มันไม่ดีแล้วมันต้องไม่ดีทุกอย่างนะคุณจะเสียโอกาสมากเลยในชีวิตเนี้ยจะมีแต่การมองโลกที่แบบไม่ดีอะนะครับต้องระวังตรงนี้หน่อยเนาะ
ยินดีต้อนรับคุณแดเนียลเข้าสู่เมมเบอร์ด้วยนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราว่าเราจะทำไลฟ์เฉพาะเมมเบอร์ดังนั้นคนที่เป็นเมมเบอร์ก็สามารถที่จะถามได้นะยาผ่าเบาหวานที่ดีที่สุดไม่มีตัวไหนดีที่สุดครับแล้วเราต้องไปดูว่าแผลเบาหวานมันหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมฮะการดูแลแผลเบาหวานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณมีเนื้อตายไม่มีเนื้อตายมีการติดเชื้อไม่มีการติดเชื้อนะครับต้องไปให้หมอที่เขาดูแผลเนี่ยเขาสอนเราเขาต้องทำอะไรบ้างเพราะแผลแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลยนะถ้าสมมติคุณตัดเนื้อตายทิ้งไปหมดแล้วมันเป็นแผลเปิดสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยผมจะใช้ตัวเบตาดีนเช็ดรอบผิวหนังข้างนอกก่อนนะครับส่วนตัวในแผลเนี่ยถ้ามันยังมีเละๆอยู่นะผมก็จะใช้น้ำเกลือแล้วก็เจือจางเบตาดีนสักประมาณหยด2หยดแล้วก็ใส่ตัวสำลีหรือผ้าก๊อซเช็ดในแผลข้างในเพื่อที่จะเอาพวกเมือกพวกเชื้ออะไรต่างๆออกให้หมดนะครับนี่อย่างนี้เลยแล้วแผลพวกเนี้ยมันต้องทำ wet to dry dressing หมายความว่าชั้นแรกที่แปะอยู่กับแผลเนี่ยจะต้องเป็นผ้าก๊อซที่มันมีน้ำเกลือเล็กน้อยนะครับแล้วชั้นหลังๆเนี่ยไม่มีน้ำเกลือนะแล้วเราก็รอที่เหลือเนี่ยคือเราต้องทำแผลเรื่อยๆให้มันไม่มีอะไรที่มันเป็นความสกปรกสิ่งตกค้างอยู่ในแผลแล้วก็ต้องคุมเบาหวานให้ดีถ้าเกิดคุมเบาหวานไม่ได้ชาติหน้าแผลคุณก็ไม่หายบอกเลยนะครับแล้วก็ตัวที่ใช้ทำแผลนี่ก็เหมือนกันนะฮะก็อาจจะต้องไปดูแล้วแต่คนบางทีอาจจะทำ wet to dry dressing ไม่ได้จะต้องไปทำใช้อย่างอื่นทาอันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับอืมขอให้พรุ่งนี้เลิกงานไวๆแล้วรถไม่ติดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็เลิกงานไวเลิกงานช้ายังไงก็กลับมาดูต่อได้นะครับชอบตัวอย่างสเนปแสดงว่าเป็นแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันใช่ไหมโลกิเคยดูสปอยสุดท้ายบรรลุพลังสูงสุดนั่นแหละเด่นกว่าพี่ทอเฉยเลยใช่ไหมก็อย่างนี้แหละคือคนเรามันไม่ได้มีความไม่ดีอย่างเดียวมันแค่เราไม่เห็นด้วยกับเขาแค่อย่างเดียวอะไม่ได้แปลว่าเรื่องอื่นเขาใช้เรื่องหาไม่ดีใช่ไหมอืมผมจะเรียนต่อเป็นหมอผ่าตัดได้ไหมครับขี้เกียจเรียนนะครับคือมันจะเรียนก็ได้แหละแต่คุณต้องไปเริ่มใหม่เลยตั้งแต่แรกนะฮะมีน้ำอะไรกินไหมมีน้ำเปล่านะครับแต่ว่าชาอะไรพวกนี้ยังไม่ได้เอามันออกมาเลยต้องมาแกะมาจากกล่องก่อนนะฮะทุกนี้ก็ยังกินน้ำเปล่าไปก่อนนี่แหละนะครับ คนเหล่านี้จะเป็นแบบฟังบ่อยๆจิตใต้สำนึกจะเชื่อใช่ครับเราก็ต้องอย่าเป็นแบบนั้นคือในเมื่อเรารู้ว่าความเป็นไปมันเป็นอะไรแล้วเนี่ยเราควรจะต้องมาจัดการกับตัวเองบางทีเราดูหนังหลายๆเรื่องดูละครหลายๆเรื่องเราเป็นผู้ดูเรายังมองเห็นเลยว่าอ้าวเฮ้ยเรื่องในละครมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะพูดง่ายๆคือเราต้องทำให้เราเหมือนเป็นคนดูละครน่ะเหมือนเป็นคนที่อยู่ภายนอกเหตุการณ์เราจะมองเห็นเหตุการณ์ชัดเจน ว่าในเหตุการณ์เนี่ยมันกำลังจะพยายามปั่นสมองเราหรือเปล่าพยายามพูดให้เราเชื่อพยายามสร้างให้สมองเรามันเป็นแบบหนึ่งพยายามปกปิดความจริงพยายามจะเบี่ยงเบนไม่ให้เราไปสนใจในสิ่งที่มันสมควรจะสนใจหรือเปล่านะครับถ้าเราถอยมาเป็นคนนอกเหมือนเวลาที่เราดูหนังเนี่ยสบายแล้วครับชาตินี้คุณไม่มีทางโดนหลอกง่ายๆแต่เมื่อไรก็แล้วแต่ที่คุณไม่สามารถดึงตัวเองมาเป็นผู้สังเกตการณ์เหตุการณ์นั้นได้นะคุณมีสิทธิ์มากเลยที่คุณจะโดน หลอกโดนล้างสมองโดนให้เชื่ออะไรที่มันไม่ควรจะเชื่อนะครับเช่นหลายคนไปฟังมาอุ้ยเขาโฆษณาว่าตัวนั้นกินแล้วดีตัวนั้นกินแล้วหายกินแปะกล้วยแล้วจะฉลาดขึ้นความจำดีอ่ะกินเยื่อไผ่แล้วจะปอดแข็งแรงมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคุณเคยไปหาข้อมูลไหมคนที่เขาเอามาขายเขาก็ต้องบอกว่าโอ้คนสมัยก่อนเขากินกันแข็งแรงกันฉันกินตอนเด็กๆแล้วต้องเอามาขายอะไรเงี้ยนะครับก็คุณไม่ได้ไปหาข้อมูลคุณจะรู้ได้ไงมันเป็นอย่างนั้นจริงคุณอาจจะเสียตังค์เยอะแยะโดยที่คุณไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลยก็ได้นะครับแต่ว่าคือเยื่อไผ่ผมก็ชอบกินนะมันก็อร่อยดีนะครับแต่กินแล้วปอดดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะผมกินไปตั้งเยอะตั้งแยะไม่รู้ว่าปอดดีหรือเปล่านะถ้าไม่กินก็อาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมก็ได้นะครับอาจจะแค่ขาดความอร่อยไปในชีวิตนะพูดเรื่อง mindfulness เห็นเขาทำคลิปมันดีอย่างนั้นจริงๆmindfulness เนี่ยผมว่าผมไม่รู้ว่าเขาพูดในแง่ไหนดีกว่านะ mindful เหมือนมันจะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรดีผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแปลว่าอะไรที่มันได้ความหมายครบถ้วนทุกกระบวนความของคำว่า mindfulness นะครับเอ่อ
ถ้ามันแปลจริงๆ mindful เนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีความคิดกับสิ่งหนึ่งที่ดีนะฮะbe mindful คือเราควรจะเกรงใจเกรงใจมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความเรียกอะไรไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรดี mindful ใครแปลได้ก็ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันนะว่าแปลให้มันครบกระบวนความยังไงคือผมไม่สามารถที่จะหาคำที่มันบรรยายทุกอย่างของคำว่า mindful ได้นะครับแต่ต้องเป็นคนที่มีความพินิจพิเคราะห์กับเรื่องหนึ่งเนี่ยคำว่า mindful เนี่ยคือแบบนี้เลยนะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสมาธิไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำให้ตัวเองสบายใจไม่ได้เกี่ยวกับการมีสติหรืออะไรขนาดนั้นนะครับแต่มันต้องเป็นการที่เราต้องคอยพินิจพิเคราะห์ในเรื่องหนึ่งให้มันเพียงพอนะครับไม่ใช่ว่าเราหลงเชื่อไปซะอย่างนั้นแต่ผมเข้าใจนะครับคำว่า mindful ที่คนเอาไปใช้กันทั้งหลายแหละเนี่ยมันเพื่อสุขภาพทางด้านจิตใจเพื่อที่จะทำให้เรามีความปลอดโปร่งทางด้านจิตใจพวกนี้ดีขึ้นแต่ว่าจริงๆเอาเข้าจริงๆนะมันไม่ได้แปลแบบนั้นนะครับถ้าแปลตรงตัวนะไม่ได้แปลแบบนั้นเลยนะครับเหมือนอย่างถ้าผมพูดกับคนอื่นเงี้ยเจอคนหนึ่ง you have to be mindful for the others คือเราควรจะเห็นใจคนอื่นนะเออถูกปะเรา you have to be mindful คุณต้องคุณต้องเข้าใจคุณต้องหัดเข้าใจคนอื่นบ้างอย่างเงี้ย mindful นะครับมันไม่มันไม่มีเขา yeah you have to practice mindfulness คุณก็ต้องพยายามฝึกให้ตัวเองเข้าใจในความเป็นโลกอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ดีนะถูกป่ะมันก็ดีมันไม่ใช่ของไม่ดียังไงถ้าเกิดคุณเข้าใจโลกเข้าใจในจิตใจของคนอื่นเขาเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างเงี้ยนะครับเออมันจะได้เข้าใจนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเราภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่ามันไม่ได้แปลตรงตัวว่าอย่า take his heart take his mind and put in your mind มันไม่ได้พูดเป็นแบบนั้นนะครับมันจะพูดอีกอย่างหนึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือให้เราไปใส่รองเท้าของเขา if I were in your shoes I would จุดอะไรก็ได้ถ้าฉันไปใส่รองเท้าของคุณฉันจะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่าถ้าเราไปใส่รองเท้าของเขาเราถึงจะรู้สึกแบบเขานั่นแหละอย่างเดียวกับการที่เราเอาใจเขาใส่ใจเรานะแต่ฝรั่งมันไม่มีคำว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา if you were in my heart if I were in your heart มันไม่ได้พูดแบบนั้นนะครับอืม โอ้ที่ว่าเจริญสติสัมปชัญญะจริงๆมันก็ไม่แปลว่าเจริญสติขนาดนั้นแต่จะแปลว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับอืมมันไม่มีทางแปลได้มันครบถ้วนนะแปลได้ครบถ้วนจริงๆมันไม่น่าใช่ขนาดนี้ขอบคุณคุณชวีวรรณนะครับที่สนับสนุนมานะครับวันนี้เราจะเอาไปหาชานมไข่มุกกินนะให้ตัวนี้แล้วกันเนี่ยนี่มีฝุ่นหล่นมาจากท้องฟ้านะครับเราก็ต้องปล่อยของแปลกประหลาดให้ดู วันนี้วิวบ้านดูโปร่งโล่งใช่ครับมันก็โปร่งโล่งมันมีต้นไม้อยู่ข้างหลังแล้วก็มีเปียโนซึ่งเพิ่งจะเอามาวางไว้เมื่อวานนี้เองนะครับสำนวนฝรั่งน่าสนใจแต่ไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้นะครับมันถ้าเกิดคุณลูกช้างไปเจอฝรั่งไม่ต้องไปขอรองเท้าเขามาลองใส่นะบางทีมันอาจจะใส่ไม่ได้ก็ได้นะครับแล้วเราไม่รู้ว่ารองเท้าเขาเหม็นหรือเปล่าถ้าเราใส่เข้าไปแล้วเท้าเราเหม็นตามมาด้วยโอ้คงจะแย่เนาะอาจจะเป็นฮ่องกงฟุตอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเอาไว้ใส่นะครับอืม โฮโมซิสตินสูงต้องดูแลตัวเองยังไงพวกนี้การกินโฟลิกมันจะช่วยได้บ้างนะครับแต่คนสูงนะสูงแค่ไหนแล้วทำไมถึงไปตรวจอันนั้นผมสงสัยมากกว่าสงสัยว่าทำไมถึงไปตรวจมากกว่าเพราะโดยทั่วไปเนี่ยผมไม่เคยสั่งตรวจโฮโมซิสตินเลยสักเคสเดียวนะศูนย์เคสเลยศูนย์และเหตุผลในทางการแพทย์จริงๆที่ต้องส่งโฮโมซิสตินเนี่ยคือคนที่เป็นสโตรกบ่อยๆหรือมีริ่มเลือดอุดตันนะผมจะสงสัยภาวะต่างๆถ้าตรวจมาทุกอย่างเราไม่เจอเนี่ยเราต้องสงสัยเรามีไฮเปอร์โฮโมซิสตินีเมียหรือเปล่าพวกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นโรคทางพันธุกรรมบางชนิดนะครับเราก็อาจจะต้องไปใช้ยาบางตัวเช่นโฟลิกแอซิดในขนาดสูงหรือบางคนก็ไปกินอะไรก็แล้วแต่อาหารเสริมบางตัวก็อาจจะพอช่วยได้แต่โดยทั่วไปเราไม่ตรวจกันถ้าเกิดคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นสโตรกไม่ได้มีเลือดอุดตันแล้วไปตรวจเจอโดยบังเอิญเราก็ไม่ทำอะไรอยู่ดีแต่พอตรวจเจอแล้วทุกคนมันก็อยากจะทำอะไรเพราะว่าอุ๊ยไปฟังมาเดี๋ยวมันเป็นสโตรกเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นริ่มเลือดอุดตันฉันจะเป็นหรือเปล่าฉันจะทำยังไงดีมันจะเป็นในอนาคตไหมโอ้โหวุ่นวายกันไปใหญ่นะครับก็ถ้าอยากจะทำอะไรก็ลองกินโฟลิกแล้วกันนะครับเด็กชาติพันธุ์ที่อยากเข้า Harvard จะเจอ how to
โอ้ไม่รู้จะตอบยังไงดีเลยอันดับแรกนะคุณต้องพูดภาษาอังกฤษให้เก่งมากก่อนเก่งมากไม่ใช่เก่งธรรมดาอันดับที่สองคุณต้องทำตัวให้มันมีคุณค่าทางสังคมไม่ใช่เด็กธรรมดาแล้วคุณต้องมีความที่ขวนขวายในการทำแบบนั้นเองไม่ใช่คุณไปถามโอ้มีอะไรให้ทำเพื่อที่เราจะได้เข้าฮาร์วาร์ดไหมไม่มีคุณต้องสร้างมันด้วยตัวเองนะครับเด็กฮาร์วาร์ดที่มันเก่งทุกคนเพราะว่าเขาขวนขวาย หาโอกาสด้วยตัวเองเขาไม่รอให้โอกาสมันมาหาเขานะครับคืออย่างน้อยๆก็ต้องเป็นคนที่ทำงานเพื่อสังคมหัดทำอะไรใหม่ๆมีความก้าวหน้าอะไรเงี้ยมีงานวิจัยเป็นของตัวเองงานวิจัยที่ทำก็ต้องเป็นงานวิจัยที่ดีๆไม่ใช่งานวิจัยแบบขอแค่เขียนให้มันจบขอให้มันมีงานวิจัยอันนี้ไม่ได้นะครับบางคนมี10งานวิจัยเลยแต่ว่าแต่ละงานนี่คือเขียนแบบขอไปทีอ่ะขอให้มันเขียนได้ออกมาเป็นตีพิมพ์แล้วกันแต่ตีพิมพ์ในไหนยังไม่สนใจนะครับ ถ้าระดับ Harvard เนี่ยต้องตีพิมพ์ในระดับงานวิจัยที่แบบดีๆวารสารที่ดังๆอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนนะครับเพราะมันจะเป็นวิธีเดียวที่ทำให้มหาวิทยาลัยเขารู้จักคุณได้วิธีอื่นไม่มีทางเขาไม่รู้จักหรอกว่าคุณมาจากไหนนะครับแล้วที่แน่ๆคุณต้องเรียนเก่งเพราะว่าอะไรทุกคนที่เข้า Harvard ได้เรียนเก่งหมดทุกคนถ้าคุณเป็นคนที่เรียนไม่เก่งต่อให้คุณอย่างอื่นดีมันก็ไม่มีทางเข้าได้ดังนั้นคุณต้องเก่งก่อนนะครับเก่งคืออะไรคุณได้4หมดหรือยังหรือไม่ก็นั่ง3.9อ่ะอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่ได้3.9ไม่ได้4ยังห่วยสุดก็คือ3.8ถ้าเกิดคุณต่ำกว่า3.8นะผมว่าไม่มีทางละเพราะว่านี่คือทุกคนมันเป็นอย่างนี้หมดตั้งแต่แรกนี่เป็นพื้นฐานของเขาเลย3.8ถึง4นะพื้นฐานแต่คุณต้องต่อยอดของพื้นฐานเข้าไปอีกด้วยการทำวิจัยทำอะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยสังคมทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงอะไรสักอย่างที่ทำให้คนในโลกเขารู้จักคุณได้ไอ้นี่แหละที่จะเป็นตัวที่ทำให้ Harvard เขาเรียกคุณไปสัมภาษณ์ถ้าคุณไม่มีก็ไม่มีโอกาสนะครับ ต่อมาคุณต้องรู้จักกับศิษย์เก่าหรืออาจารย์ในนั้นถ้าเป็นไม่ได้ก็ต้องรู้จักให้ดีไม่ใช่ว่าคุณไปทำงานกับเขาแค่1 เดือนแล้วขอให้เขาเขียนใบรับรองให้อันนี้ก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาจะเขียนแบบทั่วๆไปซึ่งจะทำให้พอคนอ่านเห็นปุ๊บอันนี้เขาไปขอมาเล่นๆให้ไปทำงานมาด้วยเฉยไม่เอาคนนี้ตกไปแล้วกันนะครับแล้วก็งานบางอย่างที่ไม่ใช่หมอมันจะดีมากเช่นสมมุติว่าคุณไปเป็นCEO บริษัทสตาร์ทอัพอะไรสักอย่างแล้วมันดังขึ้นมานี้คุณมีสิทธิ์ละอย่างเงี้ยมันต้องทำอะไรที่มันเกินตัวผู้ใหญ่เขาทำอะไรคุณต้องทำได้แบบนั้นแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าตัวเองเป็นนักเรียนเป็นคนที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าเรายังถือว่าเราเป็นเด็กอย่างเงี้ยไม่มีทางได้เข้า Harvard แน่นอนบอกไว้เลยนะครับเขาหาคนที่เก่งคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่สามารถทำอะไรที่น่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมในอนาคตได้ น่าจะเข้ามาเรียน Harvard แล้วก็พอจบไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับมนุษยชาติได้นั่นคือคนที่ Harvard เขาต้องการนะครับถ้าคุณไม่ใช่คนคนนั้นไม่มีความฝันยิ่งใหญ่แบบนั้นนะครับบอกเลยครับเข้าไม่ได้นะครับคนแก่นอนหลับกินยาเมลาโทนินหรือแค่เครียดดีกว่าไม่มีตัวไหนดีกว่ากันครับก็ต้องไปหาสาเหตุว่าคุณเป็นอะไรนะถ้าคนเครียดคุณต้องไปรักษาความเครียดซะก่อนมันถึงจะหลับได้โดยที่คุณไม่ต้องกินยาถูกไหม แต่ถ้าเกิดคุณนอนไม่หลับทั่วไปแล้วเปลี่ยนเวลาบ่อยๆกินเมลาโทนินอาจจะพอช่วยได้นะครับดูสารคดี Fat Sick Nearly Dead คนที่อ้วนสารพัดโรคท้าทายตัวเองด้วยการดื่มน้ำผลไม้สกัดเย็นอย่างเดียวไม่ทานอาหารเป็นเวลา60 วันอันนี้ผมยังไม่เห็นด้วยกับการดื่มน้ำผลไม้สกัดเย็นนะเพราะว่าน้ำผลไม้สกัดเย็นมันมีน้ำตาลเยอะนะครับมันไม่ควรจะสกัดอะไรเลยซ้ำมันควรจะกินเข้าไปทั้งกากนั่นแหละถึงจะได้ประโยชน์นะลืมตัวเอง ถือถุงยาเบาหวานกับถุงก๋วยเตี๋ยวอยู่ในมือเดียวกันทำให้ยาเบาหวานร้อนมากต้องทิ้งยาไหมไม่ต้องทิ้งครับอย่าเอายาเข้าไปใส่ในถุงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อย่าเอายาไปละลายในน้ำก๋วยเตี๋ยวกินแล้วกันอันนั้นไม่น่าจะกินได้ละนะฮะต้นไม้นิ่งมากมันสงบอะครับต้นไม้มันนิ่งมากโรซี่มันก็เลยหลับอยู่ข้างหลังเนี่ยนอนอยู่ตรงโซฟาไปไหนเราไม่รู้เห็นเห็นก้อนนะก้อนขนน่ะนี่ก็ห้อง แต่ยังไม่เสร็จนะครับยังลุกลกอยู่ขอบคุณคุณลูกช้างนะครับที่สนับสนุนมานะฮะอืมอันนี้อะไรเพิ่งหายจากโควิดวิจัยเสร็จเป็นช่วงๆมีบัตรตัวอย่างไรบ้างออกกำลังกายครับต้องออกกำลังกายแน่นอนเลย
แล้วใจสั่นเนี่ยควรจะต้องไปตรวจว่าใจสั่นเป็นช่วงๆเป็นโรคอะไรกันแน่นะครับใจสั่นมันมีกี่แบบหลายแบบเลยแล้วผมเคยสอนไปแล้วด้วยว่าแบบไหนที่คุณต้องไปโรงพยาบาลนะครับแล้วมันมีการวิเคราะห์ยังไงให้ไปฟังคลิปนั้นเพราะว่าคุณต้องจับชีพจรตัวเองแล้วเขียนมันออกมาให้ได้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงที่มันสั่นเวลาที่ไปหาหมอเนี่ยคุณเอาไอ้ที่คุณเขียนไปให้เขาดูเขาจะบอกได้เลยว่าอ๋อมันเป็นไอ้นี่นะครับแต่ถ้าคุณไปบอกเขาแค่ว่าใจสั่นแล้วบอกอะไรต่อจากนั้นไม่ได้เลยนะไม่มีทางรู้ที่สำคัญคือพอไปแล้วใจมันไม่สั่นพอไปตรวจ EKG ออกมาแล้วปกติคุณก็จะบอกว่า เนี่ยกลับมาบ้านเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรใจสั่นก็ไม่หายแต่ตอนไปตรวจฮะทุกอย่างปกติหมดตรวจเอ็กซเรย์ปอดปกติตรวจ EKG หัวใจปกติแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วต้องทำยังไงคำปัญหานี่มันอยู่ตรงไหนรู้ไหมปัญหานี่มันอยู่ตรงที่คุณไม่สามารถบรรยายอาการตั้งแต่แรกให้หมอเขารู้ได้ถ้าคุณบรรยายได้ปุ๊บผมรู้ทันทีว่ามันเป็นอะไรโดยที่ผมไม่ต้องตรวจอะไรคุณเลยด้วยซ้ำไปนะครับอันที่สองคือมันก็มีคนบางคนแหละที่ยังไงก็บอกไม่ได้ว่าอาการเป็นแบบไหนพวกนี้ก็ต้องไปตรวจ แต่ถ้าไปตรวจตอนไม่มีอาการแล้วปกติมันก็บอกอะไรไม่ได้มันต้องตรวจตอนมีอาการนะครับซึ่งในกรณีที่ใจสั่นบางทีเราต้องให้เครื่องมอนิเตอร์ติดกลับมาบ้านเพื่อได้ดูว่ามันใจสั่นแบบไหนเป็นกี่ครั้งเป็นยังไงบ้างนะครับก็แล้วแต่ว่าเป็นบ่อยแค่ไหนแล้วก็โรคอะไรก็รักษาตามนั้นนะฮะงดน้ำตาลจะทำให้ความดันดีขึ้นจริงหรือครับไม่จริงครับไม่ไปฟังมาจากไหนโดนหลอกแล้วนะฮะความเชื่อแปลกประหลาดขนาดนี้ไม่มีหรอกครับเอางี้คุณว่าผมความจำดีไหม ลองตอบมันนิดหนึ่งแล้วกันว่าผมเนี่ยความจำดีไหมคุณนุกเพราะผมจำอะไรได้พอสมควรเนาะคุณว่าผมงดน้ำตาลไหมอืมผมเนี่ยงดน้ำตาลปะเมื่อวานผมยังกินชานมไข่มุกอยู่เลยนะครับไม่งดแล้วผมก็ไม่เห็นว่าความจำผมมันจะไม่ดียังไงถูกปะดังนั้นเนี่ยเอาง่ายๆเลยไม่ได้เกี่ยวแล้วครับคุณกินน้ำตาลก็กินได้นะครับเพียงแต่ว่าอย่าไปกินมันเยอะจนเกินไปแล้วเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ว่าผมคือผมก็ไม่ได้งดชานมไข่มุกแต่ว่าไม่ได้แปลว่าผมกินชานมไข่มุกทุกวันถูกปะมันต้องพอประมาณนะมีห้องใต้ดินไหมครับไม่มีครับทำยังไงเขาถึงเชิญไปสอนสมัครมาสิครับถ้าสมัครมาแล้วความสามารถเราถึงเขาก็ให้เขามาสอนสิครับถูกไหมเราต้องให้มีความสามารถเราพอ พอดแคสต์ของคุณ Peter Attia เพราะ guest น่าสนใจรายละเอียดอ่าอันนี้ผมไม่เคยดูเลยครับก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเป็นยังไงลองสั่งหนังสือเรื่อง Outlive มาอ่านแต่ไม่แน่ใจที่ US เขามีเครดิตเป็นยังไงบ้างอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าหนังสือเรื่อง Outlive เนี่ยผมเคยได้ยินมาหลายครั้งแล้วว่ามันดีอาจจะต้องเอามาดูสักทีหนึ่งถ้าผมว่างก่อนนะตอนนี้ยังไม่ว่างเดี๋ยวขี้เกียจอ่าน Dyson ต้องเข้าแล้วสิมันต้องหวีขนนะถ้าหวีเสร็จปุ๊บมันก็ปกติแต่ว่าพอมันไปวิ่งมันก็กลายเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมนะครับโรงพยาบาลในประเทศไทยรักษาตามโปรจากไทรอยด์ได้หรือเปล่าไม่เสมอไปแล้วก็ไม่ได้แปลว่าโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลจะรักษาได้นะครับแล้วก็ไม่ได้แปลว่าต่อให้คุณไปอยู่โรงพยาบาลที่ดีมันจะรักษาได้เสมอไปนะครับทั่วไปถ้ามันปวดมากเนี่ยเราจะใช้การยิงรังสีเข้าไปข้างหลังนะครับต้องฉายรังสีเข้าไปนะซึ่งพวกนี้ต้องไปเจอหมอตาพิเศษเลยให้เขาตรวจรักษานะครับมันทำได้แต่มันไม่ง่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้แปลว่ารักษาครั้งเดียวแล้วมันจะหายเลยต้องทำซ้ำอยู่เรื่อยๆบางทีก็ต้องผ่าตัดช่วยด้วยนะครับ ฮะผมช่วยทำไมผมต้องช่วยคุณผมแค่ให้ความรู้ของคุณเท่านั้นแต่ไม่สามารถช่วยได้นะครับไม่ออกกำลังกายมานานๆกลับมาออกกำลังกายเมื่อวานก่อนเล่น deadlift กับ squat รัน superset ครับเล่นแบบไม่ประมาณตัวเองปวดหลังร่างเดินไม่ได้ครับอย่างนี้คุณต้องหยุดก่อนเลยครับต้องหยุดไปก่อนเลยตอนนี้กินยาแก้ปวดแล้วก็นอนพักแล้วก็เอาอะไรร้อนๆไปประคบตรงบริเวณที่มันปวดนะมันต้องรอให้มันหายเองแล้วก็ตอนนี้ก็ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆที่แนะนำคือน้ำเยอะๆแมกนีเซียมแล้วก็ยาแก้ปวดเอาน้ำร้อนประคบแล้วก็รอหายอย่าไปทำมันอีกแล้วกันนะครับ ทำไมคนแก่หลับยากเขาถึงส่งมาหาหมอจิตเวชเพราะว่าคนแก่หลับยากส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาทางด้านจิตใจอะไรสักอย่างซึ่งสะสมมาตั้งแต่วัยรุ่นนะครับจนวัยแก่มันก็มักจะเป็นแบบนี้นั่นแหละมีญาติเป็นพยาบาลบอกว่าเวลาอ่านหนังสือฮะอันนี้คืออะไรหนังสือหนังสือสะทองตื้อๆฮะมันคืออะไรอะ
อ่านหนังสือสะทองตื้อๆอันนี้ไม่รู้จักว่ามันคือหนังสือสะทองตื้อๆหรือหนังสือของพยาบาลเหรอชื่อประหลาดดีจังเลยนะครับจะกินน้ำหวานเพื่อให้น้ำตาลไปเลี้ยงสมองไวเขาคิดถูกหรือเปล่าหมายความว่าตอนอ่านอยู่แล้วสมองมันตื้อน่าจะเป็นสมองตื้อมากกว่านะครับกินแล้วสมองเลื่อนแล่นคิดถูกหรือเปล่าก็ถ้าเขาหิวอยู่แล้วเขากินอาหารเข้าไปมันก็ทำให้สมองแล่นอยู่แล้วครับนะ ฟังผมแล้วใช้ชีวิตสบายกว่าเดิม มันก็สบายกว่าเดิมและอาจจะลำบากในบางเรื่อง เช่นผมยังเน้นให้คุณออกกำลังกายอยู่ ถ้าเกิดคนไหนที่มาบอกว่าการออกกำลังกายมันลำบากอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากขึ้นนะเพราะยังไงคุณต้องออกกำลังกายผมไม่มียาเลยที่แบบใช้รักษาทุกโรคยกเว้นการออกกำลังกายที่ต้องทำนะครับโรซี่ก็นอนอยู่เมื่อกี้ไงครับคนแก่เป็นโควิดต้องพักกี่สัปดาห์ถึงไปฉีดวัคซีนปอดก็หายเสร็จปุ๊บก็ฉีดได้ทันทีไม่ต้องรอเลยครับ นอนโรงพยาบาลติดเครื่องโฮลเตอร์หัวใจเต้นผิดหัวใจออก PVC Echo มาแล้วปกติแต่คลื่นไฟผิดปกติก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดคุณติดโฮลเตอร์ไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะตอบได้ว่ามันเป็นอะไรแล้วนะครับอืมอันนี้ก็จะไม่ยากละเพราะถ้าเรารู้ตัวว่าต้องทำยังไงก็ได้แล้วนะครับขอบคุณคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมานะฮะเก๋เลยว่าดูคลิปของผมด้านเวชศาสตร์กีฬาบอกว่ามีคนไข้ที่ lower back ด้วยการ deadlift บ่อยมากต้องระวัง deadlift เนี่ยปัญหาคือทำแล้วมันไม่ถูกต้องพอทำไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะปวดได้ง่ายแล้วบางทีอะถ้าคุณโชคร้ายนะหมอนรองกระดูกสันหลังมันเลื่อนออกมาเลยนะครับคือปกติเนี่ยกระดูกสันหลังมันอยู่ข้างบนถึงข้างล่างแล้วตรงกลางมันเป็นหมอนถ้าเกิดคุณยกผิดท่าใช่ไหมมันจะเกิดอย่างนี้ขึ้นมามันบี้ด้านหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งมันเปิดไว้พอมันเปิดไปไอ้หมอนที่อยู่ตรงเนี้ยมันปิ้นออกไปข้างหลังปิ้นแล้วไปกดอะไรเส้นประสาทสันหลังอืม งั้นถ้าเกิดว่ากดแล้วมีอาการปวดโอเคมันยังเฉยๆอยู่แต่ถ้าปวดเสร็จปุ๊บแล้วขาคุณขยับไม่ได้เลยเนี่ยขยับไม่ได้แล้วมีอาการชาหรือเจ็บร้าวตรงขาคุณต้องไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลยไม่มีการรอว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองไม่ได้ครับเพราะว่าเส้นประสาทนะถ้าคุณโดนกดแล้วมันเลยระยะเวลาโดยเฉพาะเกิน4 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้ผ่าตัดนะมันจะไม่มีทางกลับมาได้อีกเลยแล้วคุณจะเป็นอัมพฤกษ์ตลอดชีวิตเป็นอัมพาตตลอดชีวิตคือขาเคลื่อนไหวไม่ได้ หรือบางคนขับถ่ายไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับดังนั้นพวกที่เป็นแบบเนี้ยแล้วขาขยับไม่ได้เลยมีอาการชาหรือมีอะไรพวกเนี้ยคุณต้องไปหาหมอตอนนี้เลยตอนนี้นะย้ำเลยไม่ว่าจะตี 2ตี 3คุณก็ต้องไปตอนนี้ไม่ใช่รอจนทั้งเช้าแล้วค่อยไปอันนั้นไม่ได้นะระวังให้ดีแล้วกันนะผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เล่น deadlift เพราะผมรู้ตัวว่าผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำมันได้ถูกท่าตลอดเวลาหรือเปล่าผมไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าที่มันปลอดภัยนะครับ เออก็ไม่เห็นไม่ต้องเล่น deadlift ก็ได้นี่ใช่เปล่าบางคนเล่นไปทำไมมันเป็น compound movement จะได้ออกกำลังกายหลายๆส่วนcompound movement เราไปเล่นอย่างอื่นก็ได้โหนบาร์ก็ compound movement ไหมใช่ไหมผมก็โหนบาร์ก็ได้ compound movement อยู่ดีใช่ไหมวิดพื้นที่แบบมีเทคนิค advance อย่างอื่นก็ compound movement ได้อยู่ดีทำ burpee ก็ compound movement ไม่เห็นมันจะยากไงเลยก็เล่นอย่างอื่นก็ได้บอกเล่นท่านี้แล้วเผาผลาญดีอย่างอื่นก็เผาผลาญได้เล่นท่านี้แล้วโอ้โหกล้ามขามันดีเฮ้ยผมก็ไปเล่น leg extension rack squat อะไรพวกนี้ก็ได้ไม่เห็นมันมีปัญหายังไงก็เล่นอย่างอื่นก็ได้แทน deadlift ก็ได้นะครับอืมคนแก่จะพาไปฉีดวัคซีน PrEP หน้า13ต้องบูดไหมครับไม่ต้องบูดครับปกติเราไม่บูดนะเราไม่ต้องบูดเราก็ฉีดไปเฉยๆนี่แหละแต่คุณฉีดไปแล้ว2 เดือนต้องไปฉีดPneumovax นะครับหลังจาก PrEP หน้า13เนี่ยเราก็2 เดือนไปฉีด Pneumovax คนที่เป็น subclinical hyperthyroid ไม่ต้องทำอะไรเลยครับไม่มีอะไรที่ต้องทำเป็นพิเศษเลยแค่ไปตรวจไทรอยด์ซ้ำให้แน่ใจว่ามันไม่เป็น overt clinical hyperthyroid เท่านั้นเองนะครับไม่มีอาหารจำเป็นที่ต้องกินไม่มียาที่ต้องกินไม่มีการดูแลที่ต้องทำที่จะทำให้บอกว่าอนาคตจะไม่เป็นถ้ามันจะเป็นมันจะเป็นของมันเองนั่นแหละนะครับไม่มีทางที่จะไปหยุดยั้งมันได้ที่เราทำก็คือเหมือนคนทั่วไปออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับนอนหลับพักผ่อนเพียงพอไม่เครียดแค่นั้นเลยตรงๆนะครับยังไม่มีอะไรอย่างอื่นที่ต้องทำนะฮะ แล้วก็อย่าลืมไปตรวจมีเสียงกวนตอนนอนไหมมีแต่ผมไม่สนใจครับผมไม่ค่อยสนใจเรื่องว่ามีเสียงก็หลับได้อยู่ดี
เคยผ่าเปลี่ยนเลนส์ตามาแล้วผ่าตัดแบบเลนส์ตาซ้ำได้ไหมครับอันนี้ต้องไปถามหมอตาแล้วครับว่าเขาจะสามารถทำซ้ำให้ได้หรือเปล่าแล้วถ้าทำซ้ำแล้วมันมีความเสี่ยงแค่ไหนนะครับเรื่องนี้ผมไม่ใช่หมอตาดังนั้นก็ไม่สามารถจะตอบคุณได้เนาะจุดที่ขาขึ้นตามตัวไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นเส้นเลือดแดงอักเสบไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรกันแน่ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าถ้ามันเป็นอะไรกันแน่เหมือนกันน่าจะเป็นจุดเลือดที่ขาขึ้นที่ตัวด้วยมันเป็นอะไรไหมนี่ยังบอกไม่ได้เลยครับ ถ้าคุณอยากแน่ใจคุณต้องไปหาหมอผิวหนังและเขาดูว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะครับเพราะมันอาจจะเป็นเส้นมันอาจจะเป็นแค่เส้นเลือดฝอยที่มันแตกมาเฉยๆแล้วมันแดงถ้ามันเป็นอย่างนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรด้วยไม่ได้บอกว่ามันเป็นโรคอะไรนะครับแล้วก็ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นไม่มีทางทำให้มันหายถ้ามันเป็นกรณีแบบที่ผมว่านะแต่ถ้ามันเป็นกรณีอื่นอันนี้ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูด้วยว่าคืออะไรนะครับซิลเวอร์50บวกมี แมกนีเซียมพอสำหรับคนอายุ50เบียร์ที่ดื่มเบียร์วัน2เกินอันนี้ตอบไม่ได้เลยครับคุณต้องไปอ่านดูว่าในนั้นมันเขียนว่าอะไรบ้างนะครับต้องไปอ่านที่ฉลากด้วยว่าแมกนีเซียมมันมีเท่าไหร่แล้วมันเป็นแมกนีเซียมอะไรนะครับถ้าไม่เอาอย่างนั้นมาให้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ว่าในนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับอืมหลังกินช็อกโกแลตมากก็มีอาการท้องผูกเกี่ยวหรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวอะไรกันครับกินน้ำไม่พอซะมากกว่าเนาะ ลูกช้างชอบ deadlift ก็ไม่เป็นไรครับถ้าชอบก็ทำต่อไปเนาะแต่เราไม่ชอบเราก็ไม่ทำสมองล้าจากโควิด2 ปีพยายามฝึกสมาธิฝึกยังไงก็ไม่หายครับสมองล้าจากโควิดมีวิธีเดียวที่จะทำให้หายได้คือคุณต้องไปวิ่งออกกำลังกายแค่นั้นเลยง่ายมากนะครับต้องออกกำลังกายยิ่งออกหนักคุณยังมีโอกาสที่จะหายได้ดีนะครับแล้วอย่าลืมไปตรวจการนอนหลับด้วยเพราะว่าคนที่เป็นโควิดเนี่ยโอกาสในการเกิดการหยุดหายใจในขณะหลับเพิ่มขึ้นกว่าคนทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเกิดว่าอาการสมองล้าของคุณเกิดจากการหยุดหายใจในขณะหลับแล้วคุณไม่ได้รับการรักษา มันก็ไม่มีทางหายลาไม่ว่าคุณจะทำยังไงมันก็ไม่หายลานะครับดังนั้นคุณไปตรวจการนอนหลับนะครับถ้าเป็นก็รักษานะครับแล้วก็ออกกำลังกายมีแค่2อย่างนี้คุณหายแน่ๆนะแต่ถ้าคุณไม่ทำมันก็ไม่หายนะครับคลินิกเขาจะให้ไปบูสต์นิวโมแวค23ก็ดีแล้วนี่ครับ น้องอายุ32 SLE ตอนมาฉี่ไม่ออกต้องใส่ท่อช่วยหายใจท่อช่วยทางโรงพยาบาลเข้าออก3-4 ครั้งต่อมาเพราะว่าท่อปัสสาวะอุจจาระเชื่อมกันจะเข้าผ่าตัดก็ตามนั้นแต่ยังไม่ผ่าเพราะติดเชื้อในกระแสเลือดอันนี้ต้องรักษาให้หายก่อนอยู่แล้วค่อนข้างอันตรายจริงครับให้ความเห็นให้ความเห็นคือต้องรักษาติดเชื้อในกระแสเลือดให้มันคงที่ซะก่อนความดันคงที่หลังจากนั้นก็ไปผ่าตัดซ่อมแก้ไขครับทำไอเอสเดินลู่วันละ5 วัน5 วันวันละ40-50 นาทีเวทเทรนนิ่งออนไลน์ก็ดีแล้วนี่ครับทานแพลนเบน1 ปีแต่ทำไมร่างกายไม่เปลี่ยนแปลงอายุ51เกี่ยวข้องกับอายุไหมครับถ้าร่างกายไม่เปลี่ยนแปลงแปลว่าสิ่งกระตุ้นมันไม่เพียงพอเช่นคุณเดินคุณไม่ได้เดินเร็วพอนะครับเวทก็ไม่ได้เวทที่หนักพอนะพอยิ่งคนอายุเยอะสิ่งกระตุ้นจะต้องมีความหนักพอสมควรเช่นถ้าเกิดคุณเดินคุณต้องเดินให้มันเร็วที่สุดเท่าที่คุณทำได้แล้วต้องเหนื่อย ถ้าเดินแบบเดินไปธรรมดาเดินฟังเพลงเรื่อยๆอย่างนี้มันไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยสำหรับผมนะมันได้ประโยชน์แค่อย่างน้อยเราได้เดินนะฮะแต่ถ้าคุณจะเอาประโยชน์ทางด้านร่างกายถ้าคุณเดินนะคุณต้องเดินด้วยความเร็วสูงที่สุดเท่าที่คุณทำได้แล้วต้องชันที่สุดเท่าที่เครื่องของคุณมาทำได้มันจะได้เหนื่อยนั่นคือเป้าหมายแล้วคุณต้องเหนื่อยแล้วติดต่อกันตลอดเวลาเหนื่อยแค่ไหนคือตอนที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณจะพูดมากไม่ค่อยได้ถ้าพูดมากแล้วมันจะยิ่งเหนื่อยคุณอาจจะพูดได้เป็นคำๆโอเคนะฮะนั่นคือเหนื่อย ที่ต้องการเป็นเป้าหมายนะครับส่วนเวทที่คนเล่นเนี่ยเวทเทรนนิ่งไม่ใช่สักแต่ว่ายกคุณต้องยกจนมันเมื่อยเลยนะครับเมื่อยแค่ไหนคุณลองไปดูคลิปที่ผมออกกำลังกายให้คุณดูนะครับแต่ละคลิปคุณลองทำแบบผมแล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายชัดเจนนะครับอย่างเวลาผมเล่นเนี่ยผมก็จะยกจนกระทั่งมันไม่ไหวแล้วก็วางหลังจากนั้นพอพลังยังมีอยู่ใช่ไหมคุณจะเอาอีกเอาจนมันไม่มีพลังเหลือนะครับแล้วพอหลังเล่นเสร็จมันจะเมื่อยนั่นแหละถ้าคุณทำแบบผมได้นะคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายคุณชัดเจนนะครับใช่ไหมคุณต้องยกไปเรื่อยๆเนี่ยคุณอาจจะได้แขนแบบผมก็ได้นะคุณอาจจะกล้ามขึ้นมานิดนึงตัวนี้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พอได้อยู่ลองทำ ตับอ่อนอักเสบมีจากสาเหตุมาจากอะไร
สาเหตุจากนิ่วในทางเดินน้ำดีเป็นหลักนะครับไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงนะครับก็สามารถเป็นตับอ่อนอักเสบได้กินเหล้าก็สามารถเป็นตับอ่อนอักเสบได้ยาบางชนิดตับอ่อนอักเสบได้นะครับอ่าท่อท่อนำตับอ่อนมันมีความผิดปกติก็ได้เกิดจากตัวตับอ่อนเองมันบิดขั้วผิดปกติเรียกว่า pancreas divisum ก็ได้นะครับถ้าไปตรงพวกตะวันออกกลางเนี่ยเจอแมลงป่องบางชนิดต่อยก็ตับอ่อนอักเสบได้เหมือนกันแมลงมุมบางอย่างก็ทำได้นะครับนั้นก็ต้องไปหาเหตุผลอย่างอื่นดูว่าของคุณเป็นจากอะไรนะครับถ้ากินเหล้าอยู่คุณต้องเลิกเลยไม่ว่าเหล้าน้อยเหล้าเยอะมันเป็นได้ทั้งนั้นแหละนะฮะลดความหวานแล้วมีอยากจะกินน้ำหวานให้ชื่นใจมีอาการอืมไม่ต้องทำอะไรครับมันต้องค่อยๆลดถ้าลดทีเดียวหวบเดียวเลยอันนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับร่างกายเรามันยังไม่ชินให้ค่อยๆลดแล้วมันจะดีที่สุดนะครับไม่ได้เห็นวิวบ้านเก่าอีกแล้วโอ้ยได้เห็นผมอัดไว้ตั้งหลายคลิปก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับไม่เห็นยากเลย เจ็บกระดูกขวาล่างเป็นไปในหายมีความเสี่ยงอะไรไหมครับอืยังไม่ได้เสี่ยงอะไรมันต้องขึ้นกับว่ามันเป็นอะไรซะก่อนนะต้องเข้าใจว่าตรงนั้นมันเป็นอะไรถ้าเรารู้ว่ามันเป็นอะไรเราก็สามารถบอกได้ว่ามันเสี่ยงหรือเปล่านะครับเกิดอาการจนพลังหมดกลับห้องมาหลับเลยสุดท้ายไม่ได้อ่านหนังสือก็ไม่เป็นไรครับเราหลับก่อนหลับก่อนแล้วค่อยตื่นมาอ่านก็ได้นะหนาวกระดูกตอนอากาศเย็นนอนห้องแอร์ปกติไหมปกตินะครับ ถ้าคุณไปหนาวกระดูกตอนคุณเดินอยู่ตรงแดดร้อนๆอย่างเงี้ยผิดปกติแล้วนะครับวิตามินและเกลือแร่รวมจะทานวันละ2แคปซูลได้หรือเปล่าก็อาจจะได้ขึ้นอยู่ว่าในนั้นมันมีวิตามินอะไรอยู่ในนั้นบ้างแล้วมีเท่าไหร่นะครับเกลือแร่มันมีเท่าไหร่นะให้คุณดูปริมาณของมันเป็นหลักว่ามันเกิน RDI ไปเท่าไหร่ถ้าเกิดมันมี500%อย่างเงี้ยแล้วคุณกินเข้าไป2ก็อาจจะเกินก็ได้ไม่ดีนะฮะ เอาน้ำใส่ในอ่างไว้บนท้องในห้องนอนเป็นสิ่งที่ดีมากๆตื่นมาไม่เจ็บปวดเลยสดชื่นก็ดีมันทำให้หายใจสะดวกมากขึ้นถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ทางเดินหายใจแห้งมากเนาะเออนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาไลฟ์กันใหม่แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นของเมมเบอร์เท่านั้นนะฮะคนอื่นก็ฟังไปด้วยได้นะแต่มันอาจจะถามไม่ได้เท่านั้นเองนะครับผมก็จะทำอย่างนี้ให้มีโอกาสให้เมมเบอร์ได้คุยกับผมโดยตรงบ่อยขึ้นหน่อยนะครับ ก็ไหนๆเป็นเมมเบอร์แล้วเราต้องเอาให้มีสิทธิผลประโยชน์เพิ่มขึ้นมากกว่าคนทั่วไปนะคนทั่วไปก็ดูได้ครับสามารถที่จะฟังไปด้วยได้นะโอเคดีแหละอืมนอกนั้นก็ลองคิดกันเอาเองแล้วกันเพื่อมันมีคนที่มีคำถามต่างๆตามมามากมายแต่ผมก็รู้สึกเดี๋ยวนี้เราจะต้องจะตอบแค่บางคำถามเท่านั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนผมเคยเล่าไปแล้วคุณลองไปค้นดูเองแล้วกันเพราะว่ามันก็มีคำตอบอยู่ในเรื่องพวกนั้นอยู่แล้วนะครับนี่แหละ โอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเดี๋ยวให้อันนี้ก่อนให้พลุแล้วก็เอาลูกโป่งไปโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ